หรือเปล่าอยากจะเปลี่ยนภาพจำเธอให้เป็นภาพเบลอแต่สมองไม่ยอมไม่ลบภาพเธอรักของเธอให้ฉันแค่ชั่วคราวแต่มันคือเป็นความทรงจำระยะยาวอยากจะพบได้มาที่เธอหมดใจแต่สมองชอบภาพที่เธอจากไปไม่ใช่ชีวิตที่เหลือยังไงใจโดนบังคับรักจนเกินใจสวัสดีครับพวกเราเวิร์สเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับ2026นะเราวงเวิร์สนะครับก็ขออวยพรให้ชาวEFMทุกคนนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับใครยังไม่มีแฟนขอให้มีแฟนใครไม่มีความรักขอให้มีความรักใครยังไม่มีเงินขอให้มีเงินใครยังไม่มีความสุขมีความสุขมากๆครับสวัสดีปีใหม่ครับติดตามพวกเราวงเวิร์สนะครับได้ที่ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวHappy New Year 2026 EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว My forever ที่ตรงนี้จะมีแค่ฉันและเธอ Your every touch feels like forever สัมผัสของเธอยังรู้สึกอยู่ในค่ำคืนที่แสงไฟนั้นค่อยๆดับไปข้างทางฉันยังคงมีเธอทุกเวลาต้องการเธอแค่เธอนาฬิกายังหมุนเวียนไปไม่หมุนวนกลับมามองท้องฟ้าก็ยังคงเห็นแค่เธอ Always by your side เหมือนกับสีต้องคู่กับคู่กันเหมือนน้ำมันต้องคู่ไฟเหมือนต้องเป็นอะไรที่มันขาดกันไม่ไหวเพราะว่าเรื่องสำคัญที่คู่ฉันมันคงมีแค่เธอ My forever ที่ตรงนี้จะมีแค่ฉันและเธอ Your every touch feels like forever สัมผัสของเธอยังรู้สึกอยู่ดิ่งในความรักมันยังฟุ้งยังคงไม่จางหายเสียงในหัวใจมันดังว่าอยู่เธอต้องคู่ฉันตลอดไป This love too deep I wanna stay ต่อให้ถอนตัวแต่ก็ทำไม่ได้หรอกเพราะหัวใจฉันมันเลือกเธอไปแล้วเหมือนกับสีต้องคู่กับคู่กันเหมือนน้ำมันต้องคู่ไฟเหมือนต้องเป็นอะไรที่มันขาดกันไม่ไหวเพราะว่าเรื่องสำคัญที่คู่ฉันมันคงมีแค่เธอ My forever ที่ตรงนี้จะมีแค่ฉันและเธอ Your every touch feels like forever สัมผัสของเธอยังรู้สึกอยู่กลิ่นในความรักมันยังฟุ้งยังคงไม่จางหายเสียงในหัวใจมันดังว่าอยู่เธอต้องคู่ฉันตลอดไป Oh my forever ที่ตรงนี้จะมีแค่ฉันและเธอ Your every touch feels like forever สัม
หัดของเธอยังรู้สึกอยู่กลิ่นในความรักมันยังฟุ้งยังคงไม่จางหายเสียงในหัวใจมันดังว่าอยู่เธอต้องคู่ฉันตลอดไปโอ้ EFM Fandom Live สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาแล้ว คิดถึงกันบ้างเปล่า คิดถึงเพื่อนมากคิดถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะอัปเดตสิคะว่าไม่ได้เจอกันมันเป็นยังไง เราก็ไม่ได้เจอกัน2 วีคเหมือนกับรายการอื่นๆเนาะแล้วก็ ใช่ไหม เป็นรายการสดรายการแรกที่เรากลับมาจัดแบบสด ถูกต้อง ได้ข่าวว่าเธอป่วยอย่างยาวนานเหรอทำไมเสียง ๆใช่คือฉันไม่ได้มีเชื้อโรคอะไรแล้วแต่ว่าเสียงอ่ะมันไม่เปลี่ยนนี่ว่าอาจจะเป็นเพราะน่าจะแพ้อากาศ เหมือนพี่จ ด้ อ วย เลยอะที่แบบป่วยนานป่วยยาวอะเนาะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าอากาศงงๆนิดนึงทุกคนอาจจะต้องดูแลตัวเองกันนิดนึงนะคะ ใช่อุ้ยตายแล้ว เป็นไรคะ แสงจากเพชรมัน มันแสบตามากเลยอ่ะ ไม่สอนแล้วนะคะทุกคน มันแบบแฟนฟิกชันมันแสบตามาก แฟนฟิกชันบ้าอันนี้เรื่องจริงไม่ฟิกชัน ยินดีกับเพื่อนด้วย ในที่สุดนะคะ ในที่สุดนะคะ โอเค ดี๋ยวว่ากัน เราอัปเดตเรื่องเราไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตคอนเซปต์ใหม่ของรายการเราด้วยนะคะ ซึ่งในปี 2026 เนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบกัน ครับ ก็คือจะเป็น EFM Fandom Fan Fiction Imagine ฟินไปให้สุด โดยเราจะชวนแฟนๆทุกด้อมเลยนะ มาสู่โลกแห่งจินตนาการไปด้วยกันถามว่าเข้ามายังไง คุณจะต้องรับบทนักเขียน คุณแต่งมาได้เลยทั้งนิยายสั้นพล็อตนิยายคือไม่จำกัดรูปแบบการนำเสนอเลย แต่ว่าขอแบบน่ารักขอแบบน่ารักไม่เอ็นซีนะซีสเพื่อที่จะมอบเรื่องราวพิเศษให้กับศิลปินที่คุณรักนะคะ5พล็อตที่ได้รับการออกอากาศ ก็จะได้โดนใจกรรมการที่สุดแล้วก็จะมี give away ฉันเอาไปวางไว้ไหน นี่อ่ะนี่เป็นกิฟต์เอาไว้เป็นรูปน่ารักของศิลปินนะคะที่จะได้รู้ว่ามันมาจากรายการเราใช่แจก พร้อม ไปให้ ลายเซ็นศิลปินนะคะ วงเล็บตามเงื่อนไข เดี๋ยวเงื่อนไขก็ดอกจันไว้ แล้วก็บอกกันเป็นอาทิตย์ไปแล้วกันนะ แล้วก็เรื่องราวทั้ง5เรื่องที่ได้รับคัดเลือกเนี่ยจะถูกนำไปเผยแพร่ใน Read Alright ด้วยนะคะของ EFM Station แบบไม่ติดเหรียญให้แฟนๆจะได้มารู้จักผลงานของคุณด้วย แล้วก็อาจจะโดนตกจากเรื่องราวที่คุณเขียนมาให้ศิลปิน แล้วก็หลงรักศิลปินไปพร้อมๆกันด้วยวันนี้ก็เป็นวันแรกเราอ่านไปเราอาจจะเขินไปหรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ชินนิดนึงก็ขออภัยขอให้เราได้มีโอกาสปรับตัวนิดนึงนะคุณผู้ฟังนะอันนี้เหมือนเราทำหน้าที่เป็นดีเจละครวิทยุเหมือนกันนะใช่ไหมถ้าเราต้องอ่านเรื่องราวอ่ะเธอละครวิทยุเก่ามากเธอเกิดทันเนอะมีแบบสลับไป AM บ้างช่วงเด็กๆexplore ไปเรื่อยๆนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะคู่แรกประเดิม 2026 นะคะที่จะได้อ่านแฟนฟิกชันจากแฟนๆคู่แรกก็คือด้อมเบบีของออฟกันนั่นเองซึ่งเรายังมีแฮชแท็กที่ใช้คุยกันใน X เหมือนเดิมนะคะวันนี้จะเป็นแฮชแท็กออฟกัน X Fandom Fanfic แล้วก็คีย์เวิร์ด ออฟกัน @EFM ค่ะใช่แล้วนะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ใครที่อยากจะฝากข้อความไว้อยากให้เราแบบอ่านข้อความอะไรต่างๆก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันในแฮชแท็กกันได้เลยนะคะครับเรื่องแรกเดี๋ยวฉันก่อนเลยแล้วกันได้เลยฉันไม่รู้ว่าฉันควรที่จะแบบเลือกเสียงอันเดอร์อันไหนลองดูเอาจินตนาการไหมได้ลองดูสิจะได้เข้าธีมไปนี่ไม่ได้ทำงานนานต้องเปิดยังไงวะเพื่อนมันไปไม่ได้อ่ะทำไมมันไปไม่ได้อ่ะทำไมวันนี้มันไปไม่ได้ทุกคนมันคือการกลับมาทำงานวันแรกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ความผิดเราไม่ใช่ความผิดเราเห็นปะล่ะเป็นที่ระบบหรือว่าต้องย้ายมาจากตรงนี้ไม่มันเป็นกากบาทอยู่อันเนี้ยไม่แน่ใจพี่อันเนี่ยมันเป็นกากบาทมันไม่สามารถย้ายไปตรงนี้ได้ต้องลงไฟล์ใหม่งั้นเราเล่าไปแบบไม่มีเพลงได้เลยโอเคหรือว่าฉันทำเพลงให้ตึ้ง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 อันนั้นกระจก6 ด้านเด็กเกิดไม่ทันละตอนนี้ไปเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า Loop Fall วงจรแห่งคืนดาวตก
นามปากกานะคะเหมียวแฮมเบอร์เกอร์ทุกครั้งที่เกิดฝนดาวตกอาคินชายหนุ่มผู้ทำงานกลางคืนหลงไหลการดูดาว จะฝันถึงภาพเดิมของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางทุ่งกว้างใต้ท้องฟ้าไร้ขอบเขตเขาพยายามเดินเข้าไปหาแต่ไม่เคยไปถึงความฝันจบลงก่อนจะได้เอื้อมมือแตะอีกฝ่ายทิ้งความรู้สึกค้างคาเหมือนเคยทิ้งใครบางคนไว้เบื้องหลังวรันนักประวัติศาสตร์ฝึกงานค้นพบบันทึกดาราศาสตร์จากหลายยุคสมัยที่ผิดปกติเหตุการณ์ฝนดาวตกซึ่งห่างกันหลายร้อยปีกลับมาพร้อมบันทึกการสูญเสียบุคคลสำคัญและชื่อสองชื่อที่ปรากฏคู่กันซ้ำๆยิ่งค้นลึกความทรงจำที่ไม่ใช่ของชาตินี้เริ่มแทรกขึ้นมาแทรกเข้ามาจนเข้าใจว่านี่คือวงจรที่ถูกสร้างขึ้นในอดีตผูกชีวิตของคนสองคนไว้กับคืนดาวตกเพื่อรักษาเสถียรภาพของการเวลาหากไม่ตัดวงจรการจากลาจะเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งเมื่อได้พบกันความสัมพันธ์ก็เริ่มจากความลังเลอาคินพยายามถอยห่างเพราะเชื่อว่าหากวรันไม่มาเกี่ยวข้องอีกฝ่ายจะปลอดภัยในคืนดาวตกครั้งสำคัญเขาตัดสินใจจะทำลายจุดกำเนิดลูกเพียงลำพังแต่อาคินกลับมาปรากฏตัวในนาทีสุดท้ายไม่ใช่เพราะจำอดีตชาติได้ทั้งหมดแต่เข้าใจจากความฝันเมื่อวงจรถูกทำลายความทรงจำอดีตชาติค่อยๆเลือนหายมีเพียงความรู้สึกที่เข้าใจซึ่งกันและกันที่ตัดสินใจเดินต่อด้วยกันเฮ้ยเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่ก่อนนะเป็นจริงเป็นจังนะก็คือความฝันกับอดีตชาติอะไรใดๆไม่นู่นนี่นั่นเป็นลูปวงจรแห่งคืนดาวตกนิ่งค่ะนามปากกาคือคุณเหมียวแฮมเบอร์เกอร์นิ่งค่ะอันนี้แค่เรื่องแรกนะเดี๋ยวรอฟังเรื่องที่2แค่ชื่อก็สถานแล้วฉันว่าเอาซาวอันนี้หน่อยก็ได้นะน่ารักมันแห้งๆไปนิดนึงมันโอเคลองดูแล้วกันป่ะเรื่องที่2นะคะ EFM Fandom Fan Fiction เรื่องนี้มีชื่อว่าปรปักษาดวงใจสฤคารแกสฤคารแปลว่าอะไรอะปรปักษาแปลว่าอะไรนกปะช่างเถอะไปต่อค่ะจากนามปากกาปลายหยดน้ำตำนานเนี่ยเล่าว่าสัตว์2พวกที่เป็นอริกันมาช้านานคืออินทรีกับหมาป่าซึ่งเคยเป็นสหายรักกันมาแต่ต้องห้ามหันกันเพราะเจ้าหมาป่าเผลอไปกินลูกอินทรีแรกเกิดนั่นทำให้ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเดี๋ยวนะคือแบบว่าเนื้อเรื่องโคตรจะแบบแอคชั่นแบบปิดตาก็ได้จริงน่ารักสาวน่ารักเกินเขาเริ่มไปกินกันแล้วตอนเนี้ยเอาใหม่โอเคห้ามหันกันเพราะว่าเจ้าหมาป่าเผลอไปกินลูกอินทรีแรกเกิดนั่นทำให้ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตมีหมาป่าที่ไหนต้องไม่มีอินทรีที่นั่นหากมีอินทรีหมาป่าก็ต้องถูกปลิดชีพอยู่ด้วยกันไม่ได้สฤคารเล่าเรื่องตำนานนี้ให้กับนักศึกษาทุกรุ่นฟังเขาเองคือหนึ่งในเผ่าพันธุ์หมาป่าที่หลงเหลืออยู่แต่ใครเลยจะรู้ว่าคนรักของเขาเวหนจะเป็นพญานกอินทรีและเรื่องที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือพวกเขารักกันโดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าอีกฝ่ายคือศัตรูจนในที่สุดเกิดสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์และคนที่จะต้องต่อสู้เพื่อนำชัยชนะมาให้เผ่าของตนก็คือสฤคารและเวหนแม้ทั้งคู่จะรักกันมากเพียงใดแต่หน้าที่ก็ต้องมาก่อนทั้งสองกลายร่างเป็นหมาป่าและอินทรีต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใครจังหวะหนึ่งหมาป่าตะครุบอินทรีไว้ได้ถึงเวลาแล้วจัดการสิหมาป่าเอ่ยข้าทำไม่ได้อินทรีบอกถ้าเจ้าไม่ทำข้าจะฆ่าเจ้าข้ายินดีเวหนหลับตาพร้อมตายด้วยกรงเล็บของคนรักจึกจะงอยปากจึกคือเสียงจึกเหรอจึกจะงอยปากของอินทรีปักไปที่ขั้วหัวใจหมาป่าเวหนลืมตาขึ้นและได้พบกับรอยยิ้มอบอุ่นรอยยิ้มสุดท้ายของคนรักทำไมจบเศร้างี้อ่ะปลายหยดน้ำจิตใจเธอมันเหี้ยมโหดขอโทษด้วยสำหรับจึกเมื่อกี้ทุกคนต้องเข้าใจดาวกับพี่แนนนิดนึงนะว่าพวกเราอ่ะไม่เคยอ่านเลยจริงมันอาจจะมีอารมณ์แบบเฮ้ยขออภัยถ้ามันแบบตะกุกตะกักนะคะอันนี้ก็คือจากนามปากกาปลายหยดน้ำกับเรื่องปรปักษาดวงใจสฤคารค่ะไปกันต่อที่เรื่องที่3นะคะชื่อเรื่องว่าคำอธิษฐานวันปีใหม่นามปากกา or so blue นะคะอยากมีแฟนก่อนนำคำอธิษฐานของตนไปแขวนไว้บนต้นไม้โดยที่ไม่ยอมให้เอสอ่าน
ทั้งสองเดินเล่นจนกรเริ่มหนาวเอสบ่นว่ากรไม่ยอมหยิบเสื้อกันหนาวมาเองอะแต่ก็สวมแจ็คเก็ตยีนของตนให้กรทันทีเอสดูแลกรดีมากทำให้ไม่ว่ากรจะมีแฟนมากี่คนก็ไม่มีใครสู้เอสได้เลยจนกรได้แต่คิดว่าก็คงดีนะถ้าได้เป็นแฟนกับเอสแต่ทว่านี่คำนิยายมากแต่ทว่าเวลาอ่านหนังสือจะต้องได้เจอคำนี้เอสไม่เคยแสดงออกว่าชอบตนเลยจนวันนี้ก่อนหันไปสารภาพกับเอสว่าเริ่มรู้สึกดีกับเอสขึ้นเรื่อยๆเขาอยากเป็นแฟนกับเอสแต่ถ้าเอสไม่ได้คิดเหมือนกันก็ขอให้ลืมเรื่องในวันนี้แล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเอสจึงพูดขึ้นว่าพอได้ชอบไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะมันกลับไปเป็นเพื่อนยากนะก่อนเริ่มใจเสียแต่เอสก็เฉลยว่าเขาเข้าใจเพราะเขาเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วเอสชอบก่อนแต่เอสกลัวว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะพังถ้าก่อนไม่คิดเหมือนกันเอสรู้ว่าก่อนแพ้คนเทคแคร์เอสก็เลยทำทุกอย่างไปด้วยทุกที่ไปรับไปส่งเพื่อให้ก่อนชอบบ้างและในที่สุดความพยายามของเอสก็เห็นผลมึงรู้ไหมกูเขียนคำอธิษฐานเดิมๆมาหลายปีแล้วมึงเขียนว่าอะไรก็อยากมีมึงเป็นแฟนไงขอบคุณที่ทำให้คำอธิษฐานของกูเป็นจริงนะอยากมีมึงเป็นแฟนไงอันเนี้ยมันต้องเพลงน่ารักอันนี้โอเคไม่เปิดไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้น่ารักอันนี้เคี้ยวง่ายเข้าใจง่ายเคี้ยวง่ายใช้คำนี้ถูกต้องใช่เรื่องที่4นะคะมีชื่อว่าระยะใกล้กว่าที่คิดจากนามปากกา Near Enough ออฟเป็นลูกค้าประจำของร้านกาแฟเล็กๆเขานั่งโต๊ะเดิมสั่งเมนูเดิมเสมอกันคือบาริสต้าที่จำได้ทุกอย่างตั้งแต่ระดับความขมของกาแฟไปจนถึงเวลาที่ออฟเผลอยิ้มโดยไม่รู้ตัวพวกเขามีเพียงบทสนทนาสั้นๆเรื่องฝนรถติดหรือกาแฟขมไปหรือเปล่าแม้ระหว่างทางไปออฟฟิศจะมีร้านกาแฟดีกว่านี้อีกหลายร้านแต่ออฟก็เลือกที่จะแวะร้านนี้เสมอต่างคนต่างรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ในใจเหมือนกันเกินกว่าจะเรียกว่าเรื่องบังเอิญแต่ไม่มีใครกล้าพูดมันออกมาจนคืนหนึ่งหลังปิดร้านเหลือเพียงโต๊ะตัวเดิมและความเงียบที่ไม่อาจหลบเลี่ยงการตัดสินใจไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นเป็นแค่วันธรรมดาเขาพูดความในใจออกมาทั้งหมดพี่ออฟครับผมคิดอยู่นานมากว่าจะพูดมันออกมาดีไหมกันกำมือเป็นกำปั้นแน่นที่อกข้างซ้ายแต่ผมรักพี่ได้แค่เท่านี้เองครับเขาบอกว่าหัวใจคนเรามีขนาดเท่ากำปั้นผมรักพี่ได้แค่นี้จริงๆออฟไม่ตอบเขาเพียงคลี่กำปั้นนั้นออกอย่างแผ่วเบาแล้ววางมือของตัวเองทับลงไปถ้าหัวใจเรามีขนาดเท่ากำปั้นจริงๆพี่ว่าของพี่น่าจะพอดีกับของกันร้านกาแฟยังเล็กเหมือนเดิมกาแฟ2 แก้วบนโต๊ะตัวเดิมแต่ระยะห่างระหว่างหัวใจกลับใกล้กว่าที่เคยเป็นเรื่องที่ทำให้เราจะกระจี้หัวใจที่สุดด้วยวิธีการเขียนของเขาเธอกับจบเรื่องนี้เบรกก่อนนะครับเบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวเบรกก็ได้ยังมีอีกเรื่องนึงนะคะหัวใจเราพอดีกันไหมอย่าเลยกำปั้นไหมกูมีแฟนละไม่กำปั้นแต่ว่าเอาไว้ที่หน้าเลย EFM Fandom Live EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวตัวเองเย็นนี้เปิดเตากินปิ้งย่างกันดีไหมเขาว่าเปิดตีกินชาบูดีกว่าเขาจะกินปิ้งย่างแต่เขาจะกินชาบูปิ้งย่างชาบูพอเฮ้จะเปิดเตาเปิดตีไม่ต้องตีกันพันท้ายตามใจทุกคนไม่ว่าจะสายปิ้งย่างหรือสุกี้ชาบูก็อร่อยแบบอู้หูกันได้กับน้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูตราพันท้ายนรสิงห์รับรองถูกใจเพราะกินคู่กับเมนูอะไรก็ฟินน้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูตราพันท้ายนรสิงห์เข้มข้นครบรสอร่อยจบครบทุกเมนูพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นมีโอกาสไม่เลยเขามาลอยรถกินคนสวยแบบเนี้ยตัวนั้นแบบเนี้ยใช่แล้วมีโอกาส EFM Identity 2026 นี้เสิร์ฟ5ท็อปโปรแกรมยืนหนึ่งบนหน้าปัดวิทยุของเมืองไทยวันจันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงถึง 10 โมงเช้าทันทุกกระแสแฉทุกข่าวแฉข่าวเช้ารู้ลึกทุกอาชีพกับแขกรับเชิญมืออาชีพใต้โต๊ะทำงานวันจันทร์ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มไอคอนของความหลอนร่วมจักรวาลนักเล่าผีอังคารคลุมโปง X คอลแลบกันวันอังคาร 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มวันพุธ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องพุทโธอย่า
ลืมโทรนะ EFM Fandom Live Fan Fiction Imagine ฟินไปให้สุดวันพฤหัส2 ทุ่มครึ่งถึง4 ทุ่ม EFM 94ท้องอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวลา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 มีโอโกมีโอโกแล้วเลี้ยงในบ้านต้องมีโอโกอาหารแนวพรีเมียมแบบนี้ต้องมีโอน้องเหมียวถูกใจเพอร์เซสยกให้มีโอโกสูตรที่ใช่ของเจ้าเหมียว ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร สวัสดีครับนายแพทย์กฤษอุตาพัฒน์นะครับตอนแรกคืออยากให้ความรู้เป็นแพชชั่นผมเลยทั้งลดทั้งเพิ่มผมแบบลองมาหมดแล้วแทบจะทุกศาสตร์คาร์นิวอร์แอคทินเพลิโอก็คือกินตามมนุษย์ยุคหินช่วงนี้ผมก็มาคิดกินมีทแอนด์ฟรุตมันก็เป็นศาสตร์เหมือนใครเชื่ออะไรก็กินอย่างนั้นถ้าเราไม่สุดโต่งเกินไปผมว่าก็ผลบวกแทบทั้งหมดแต่ถ้าเราดันสุดโต่งเกินไปเช่นไม่กินแป้งตัดแป้งเหลือศูนย์เลยอย่างเงี้ยหรือไม่กินไขมันเลยตรงนี้ระยะยาวก็ไม่ดีบางทีมันรู้สึกดีไปได้ 2-3 เดือนอ่ะหลังจากนั้นระบบข้างในมันจะเริ่มรวนแล้วเพราะร่างกายยังไงก็ต้องการพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันอยู่แล้วใต้โต๊ะทำงานทุกคืนวันจันทร์ 2-4 ทุ่มที่นี่ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว สนับสนุนโดย แมทช์คนที่ใช่ แมทช์งานที่ชอบด้วย AI จาก Jobs DB by Seek สวัสดีวันพฤหัสบดี หากนอนหลับไม่สนิทลองทานกล้วยหอมหรือกีวีก่อนนอนจะช่วยให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อและทำให้คุณหลับได้ดียิ่งขึ้นนะครับร่วมสร้างสรรค์วันดีๆโดย น้องเหมียวถูกใจเพอร์เซสยกให้มีโอโกสูตรที่ใช่ของเจ้าเหมียวและให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม EFM Fandom Live เมื่อกี้ระหว่างที่เบรกก็เข้าไปดูในแฮชแท็ก จ้ายังไงเขินเหมือนเราเมื่อกี้เลย งุ้ยเลยเหรองุ้ยเลยงุ้ยหลายคนงุ้ยเลยมันกันไม่อยู่จริงๆมันกันไม่อยู่อันเมื่อกี้มันจุกจิกหัวใจเวอร์ไงกำปั้นอะไรเนาะทำไมเรื่องสุดท้ายถึงต้องเป็นเรื่องฉันนะก็เราสลับกันอ่านไงเพื่อนก็เมื่อกี้กูเพิ่งอ่านเองเมื่อกี้ฉันอ่านไม่ใช่หรอเรื่องที่4ฉันอ่านเรื่องกำปั้นไงใช่ที่มันจุกจิกหัวใจใช่ไหมอยู่ดีๆก็เรียกร้องเขายุติธรรมงงไม่เรื่องนี้มันดูอ่านยากอ่ะไปแค่ชื่อเรื่องมันก็ดูแบบมันต้องใส่อารมณ์อ่ะทฤษฎีวงโคจรที่ 0.21 เมื่อโลกทั้งใบกลายเป็นสีพาสเทลนามปากกา ci_ci.gg ในวันที่ท้องฟ้ากรุงเทพกลายเป็นสีชมพูกันตื่นมาพร้อมกับพบว่าตัวเองมีพลังพิเศษพลังที่แค่สบตาใครคนคนนั้นจะเห็นละอองดาวปลิวออกมาจากไหล่เขาแต่พลังนี้กลับใช้ไม่ได้ผลกับป่าปีรุ่นพี่หนุ่มหน้านิ่งที่กันแอบชอบมาตลอดทำไมพี่ไม่เห็นดาวของกันล่ะกันเอ่ยถามขณะที่ทั้งคู่ติดฝนอยู่ใต้ชายคาหน้าร้านดอกไม้ออฟไม่ตอบแต่กลับขยับเข้ามาใกล้จนปลายจมูกแทบชนกันก่อนจะถอดเสื้อตัวนอกมาคลุมหัวให้คนตัวเล็กกว่าไม่เห็นดาวหรอกเพราะในตากันน่ะมันมีพระจันทร์อยู่ทั้งดวงแล้วไงโอ้ยต้องอ่านต่อยังไงนี่วินาทีนั้นโลกทั้งใบพลันหยุดหมุนกลิ่นฝนกลายเป็นกลิ่นวานิลาหอมหวานออฟประคองแก้มใสแล้วกระซิบประโยคที่ทำให้อุณหภูมิรอบข้างพุ่งสูงขึ้นกูคันหัวกูเขินไม่ต้องใช้พลังพิเศษหรอกแค่กันยิ้มพี่ก็ยอมติดอยู่ในวงจรของกันตลอดไปแล้วครับคันหัวจริงมึงเป็นเห่าแล้วแหละอันเนี้ยโอ้ยทฤษฎีวงโคจรที่ 0.21 มันมีอยู่จริงไหม 0.21 อ่ะไม่มีหรอกเนาะแต่ฉันก็เชื่อไปเลยมันน่าจะอ้างอิงกับอะไรไหมอยู่ดีเชื่อเลยเนี่ยไม่เห็นดาวหรอกเพราะว่าในตากันมีพระจันทร์อยู่ทั้งดวงนี่ความหมายของค่า e มักหมายถึงค่าความเยื้องศูนย์กลางของวงโคจรเฮ้ยแรงอ่ะก็คือทุกอย่างมีแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรมีข้อมูลมาหมดเลยเลิศเลยล่ะเชื่อไหมขนาดนี้เบิร์ดเปิดคำข้อมูลเนี่ยฉันอ่านข้อมูลฉันยังไม่เข้าใจเลยนะจนถึงตอนเนี้ยโอ้ยแต่ว่ายังไงต่อเขินจนคันหัวกันไปนะคะพี่เราคันหัวทุกคนเห็น
โอเคเจ้าของเรื่องทั้ง5เรื่องนะคะเดี๋ยวรอรับเป็น give away ที่ระลึกนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีลายเซ็นของน้องน้องกันให้ไปด้วยส่วนเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอออฟกันแน่นอนแล้วท้ายชั่วโมงเรายังเปิดโอกาสให้ทุกๆคนโทรมาลงทะเบียนเหมือนเดิมเพื่อรอว่าออฟกันเขาจะโทรกลับไปหาใครนะคะเบบีโทรมาลงทะเบียนได้แล้วที่02-665-8373เดี๋ยวเราต้องเบรกกันแป๊บหนึ่งอะไรก็ไปดูมีแต่คนบอกว่าอ่านออกเสียงแล้วมันเขินกว่าเดิมจริงๆมันเขินจริงเธอ เห็นปะล่ะเธอแล้วแบบพอเธอมาอ่านออกวิทยุอ่ะเหมือนแบบไมค์มันยิ่งเก็บเสียงเราได้ดีมันเหมือนเราได้ยินเสียงทุกอย่างทุกเรื่องชัดเจนมากชอบคำว่าทุกคนคันหัวเหมือนฉันโอเคนั่นแสดงว่าฉันไม่ได้ผิดปกติเอาล่ะเดี๋ยวเบรกหน้าเจอกันกับออฟกันเนาะค่ะโอเคค่ะเบรกแป๊บนึงครับ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว ค่าเรียนลูกค่าพยาบาลพ่อแม่ค่าจ้างคนงานชีวิตสะดุดเพราะภาระค่าผ่อนบ้านมารีไฟแนนซ์บ้านกับออมสินให้ชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ดอกเบี้ย 0% 3 เดือนแรกดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีเริ่มต้น 2.85% ต่อปียื่นกู้มีอะไรครับวันนี้เริ่มแรกอะค่ะเจอกันในแอปหาคู่ค่ะเขาเริ่มขอยืมนะเพราะว่าเขาต้องจ่ายหนี้ต่างๆคุยกันมานานเท่าไหร่แล้วคะประมาณ2 เดือนโอ้โหยืมเร็วจังเลยแล้วยังไงครับวันนี้ที่โทรมาพวกพี่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ใจร้อนหรือเปล่าคะเขาถึงไปจากหนูในตอนแรกพี่ว่าทำใจไปเลยว่าหนูไม่ได้คืนน้องคะหนูก็ดูทรงก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรบ้างในชีวิตหัวเราะเลยหัวเราะอีกจริงป่ะเขารับผิดชอบอะไรบ้างในชีวิตพุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะสวัสดีค่ะนีน่าอายุเท่าไหร่อะคะ23ค่ะ23 23ให้เงินยืมหลักหมื่นเหรอใช่นางเก็บนางด้วยนะถ้าพี่จำไม่ผิดใช่ไหมนีน่าใช่ค่ะปีใหม่อยากได้เรื่องอะไรเป็นที่สุดให้มันเป็นจริงให้ปังขอเป็นเรื่องงานแล้วกันค่ะโอเคแสดงว่าตังค์ได้คืนแล้วหรอมันเกิดอะไรได้แล้วได้จริงเหรอไม่น่าเชื่อคือไปย้อนแชทดูมาตอนแรกอะค่ะตอนที่กำหนดวันให้เขาคืนเป็นเดดไลน์วันสุดท้ายเนี่ยเขาทักมาก่อนวันนึงว่าเขาว่ามีเท่านี้นะคือมีไม่ถึงที่กำหนดที่คุยกันไว้ขอคืนเท่านี้ก่อนได้ไหมซึ่งหนูก็บอกเขาว่าไม่มีเท่าไหร่เอามาให้หมดกำหนดไว้เท่าไหนก็คือเท่านั้นไปหามาให้ได้ชอบคำว่ามีเท่าไหร่เอามาให้หมดเหมือนโจรอะเหมือนโจรบุกตึกอะเขายังปล้นหนูเลยทำไมหนูจะปล้นเขากลับไม่ได้อย่างนี้เลิกตั้งแต่อายุ23แล้ววันนี้นะเลิกอ่ะแล้วยังไงลูกก็เขาก็พูดแนวประชดแหละค่ะว่าแบบโอเคเดี๋ยวจะพยายามหามาให้ละกันก็รอหน่อยนะอะไรประมาณนี้แต่เขาก็ทยอยคืนมาให้ตามกำหนดแบบโอนคืนมาให้ทีละ500เหมือนเขากวนหนูอะค่ะอ๋องั้นก็กวนก็ไม่เป็นไรยังดีกว่าหนังโอนมาวันละบาทก็ยังดีแล้วก็แปลว่ากับคนนี้คือจบโดยสิ้นเชิงหนี้เนอร์หมดใช่นานเท่าไหร่อะคะหมายถึงว่าเดือนนึงถึงจะเคลียร์หมดถึงจะครบก็ให้เวลาเขาไปเดือนนึงค่ะก็ตามเดดไลน์พอดีแต่ว่าก่อนนั้นนางก็ทยอยผ่อนโอ้นี่น่าเป็นเจ้าหนี้ที่โชคดีนะโชคดีนะถือว่าเขาก็อันนี้ให้ความเป็นธรรมก็เป็นลูกหนี้ที่พยายามใช้หนี้นะสุดท้ายเขาก็ใช้นะก่อนจะยังใช้กวนประสาทหน่อยถ้าโอนทีละ500ก็โอเคเกิดมันก็คืนยังครบก็คืนแล้วระหว่างทางมีแบบโรแมนติกเกิดขึ้นไหมว่าพอโอนไปแล้วมีการคุยกันอะไรอย่างนี้ไหมมีจะรีเทิร์นอะไรเงี้ยไม่มีค่ะพอโอนครบเสร็จก็บล็อกกันไปแล้วแฮปปี้เลิศว่ะเลิศสุดๆแล้วชีวิตนี้น่าเป็นไงบ้างความรักเป็นยังไงมีใหม่ไหมก็มีคนใหม่เข้ามาค่ะแต่ว่าก็ยังดูอยู่ยืมเงินไหมคนนี้เขาให้หนูยืมมากกว่าอันนี้ดีแล้วอย่างนี้น่าก็คืนทีละ100-200และถ้าคนใหม่มาขอยืมเงินอีกจะทำยังไงถ้า10 บาทอย่างเงี้ยก็ได้แค่หลัก10แต่ถ้าแบบหลักร้อยหลักพันขึ้นไปคงแบบไม่เอาแล้วเราก็มีบทเรียนมาเขาบอกคนใหม่เลี้ยงนีน่าแทนนะจ๊ะนีน่าบอกเนี่ยแหละถ้าเราไม่เลิกกับคนเก่าเราก็ไม่เจอคนใหม่ที่ดีฟ้าเปิดแล้วนีน่าเฮงสุดๆปีใหม่นี้ฟ้าเปิดแล้วปีใหม่นี้โอเคนะยินดีด้วยนะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรากดตรงไหนต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะพุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ของเธอยังรู้สึกอยู่กลิ่นในความรักมันยังฟุ้งยังคงไม่จางหายเสียงในหัวใจมันดังว่าอยู่เธอต้องคู่ฉันตลอดไป This love too deep I wanna stay ต่อให้ถอนตัวแต่ก็ทำไม่ได้หรอกเพราะหัวใจฉันมันเลือกเธอไปแล้วเหมือนกับสีต้องคู่กับผู้กันเหมือนน้ำมันต้องคู่ไฟเหมือนต้องเป็นอะไรที่มันขาดกันไม่ไหวเพราะว่าเรื่องสำคัญที่คู่ฉันมันคงมีแค่เธอ My forever ที่ตรงนี้จะมีแค่ฉันและเธอ You every touch feels like forever สัมผัสของเธอยังรู้สึกอยู่กลิ่นในความรักมันยังฟุ้งยังคงไม่จางหายเสียงในหัวใจมันดังว่าอยู่เธอต้องคู่ฉันตลอดไป Oh my forever ที่ตรงนี้จะมีแค่ฉันและเธอ Your every touch feels like forever สัมผัสของเธอยังรู้สึกอยู่กลิ่นในความรักมันยังฟุ้งยังคงไม่จางหายเสียงในหัวใจมันดังว่าอยู่เธอต้องคู่ฉันตลอดไป EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว ตัวพี่ยังวางที่ข้างๆไม่มีใครถ้าน้องก็มีใจไปกับพี่เอาไหมตัวน้องก็วางมองข้างๆไม่มีใครยาวได้เลยนะจัดไปยังไงจะทำอะไรก็ว่ามาทำอะไรก็ไม่ค่อยไหวพอกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนเลยก็ขอไปว่าขอจองอยากขอจองได้ไหมมัวแต่คิดมัวแต่เงียบมันคงไม่ดีเลยต้องตะโกนเลยในใจตอนนี้ไม่ได้เปิดนะที่พูดไปมันล้วนๆเป็นคนไม่เคยรับได้ทุกอย่างเลยขอให้บอกที่โฆษณาจริงนะไม่ได้หลอกไอ้เมคอัพไม่yeah จะเอายังไงชอบที่เธอหยอดอยู่อย่างเงี้ยทุกวันและใจฉันสั่นเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไงใครจะไหวตัวพี่ยังวางที่ข้างๆไม่มีใครถ้าน้องก็มีใจไปกับพี่เอาไหมตัวน้องก็วางมองข้างๆไม่มีใครยาวได้เลยนะจัดไปยังไงจะทำอะไรก็ว่ามาเดว่ามาเดนะว่ามาเดจะทำอะไรก็ว่ามาเธอก็แรงเกินไปแค่มองไกลๆดาเมจเอาใจจะวายแทบจะช็อกเริ่มกระดุกกระดิกงงเลยดิใจมันเต้นไม่ปกติต้องเดินหลบไปตั้งสติละตั้งแต่ฉันยันอาทิตย์ทุกๆวันมาเอาใจไปก็อย่าคิดว่าจะไม่กล้าเดี๋ยวเอาคืนให้ลืมไม่ได้เลยเข้ามาเดย์เบเบรับได้ทุกอย่างเลยขอให้บอกที่โฆษณาจริงนะไม่ได้หลอกไอ้เมคอัพไม่จะเอายังไงเดชอบที่เธอหยอดอยู่อย่างเงี้ยทุกวันและใจฉันสั่นเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไงใครจะไหวตัวพี่ยังวางที่ข้างๆไม่มีใครถ้าน้องก็มีใจไปกับพี่เอาไหมตัวน้องก็วางมองข้างๆไม่มีใคร
ำอะไรก็ว่ามาว่ามาว่ามาเดว่ามาว่ามาเดว่ามาว่ามาเดนะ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 ว่ามาว่ามาเดว่ามาว่ามาเดว่ามาว่ามาเดจะทำอะไรก็ว่ามา EFM News สนับสนุนโดยอาหารแมวกินเนาะเรียวมีทฟรีสไดร์รสชาติใหม่ที่เหมียวหลง EFM News ทุกวันที่เราลุกขึ้นไปทำงานคือการรดน้ำให้ความฝันของเราเติบโต EFM News สนับสนุนโดยอาหารแมวกินเนาะเรียวมีทฟรีสไดร์อร่อยพอดีคำกับมินิคิวฟรีสไดร์จากเนื้อสัตว์แท้ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร สวัสดีครับเอสจิรากรครับผม Happy New Year 2026 อวยพรปีใหม่กับทุกๆคนของ EFM 94 ด้วยแล้วกันนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีเงินมีทองล้นๆเหลือๆกันเลยนะครับมีความสุขมากๆครับแล้วก็ติดตามงานเอสจิรากรได้ที่ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว Happy New Year 2026 EFM Fandom Live นะคะสำหรับเข้าไม่บอกปี 2026 ก็ต้องเป็นคู่นี้แหละออฟกันสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นกันมานานเนาะ ใช่ครับ เห็นนั่นแหละน้องตัวเท่านี้ เอ้ยก็เล็กไป อันนั้นแปลกๆเหมือนเลี้ยงมากับมือไปหน่อยเนี่ย น้องก็เจริญเติบโตมาเรื่อย ครับ ๆเป็นยังไงบ้างปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันมาครับ พี่ใหม่เอาไม่ได้ไปไหนเลยครับเก็บห้องครับตอนนี้เก็บห้องคือกำลังจะย้ายบ้านเพราะว่าบ้านใกล้ๆจะเสร็จแล้วก็เลยแบบทยอยเอาของออกมาอะไรเงี้ยก็คือเก็บไป10 กระสอบแล้วตอนนี้ยังไม่หมดเลยพี่เนยมันแบบเยอะมากจริงอ่ะ ไม่มีทางหมดหรอกยกเว้นเราจะตัดสินใจทิ้งเอง จริง ต้องยอมให้ได้ คือเสื้อผ้าเอาบอกเลยนะว่าไอ้ห้องแต่งตัวเนี่ยจะทำใหญ่แค่ไหนยังไงก็ ไม่ ไม่ พอ ไม่มีทาง ไม่มีทางพอ How to ทิ้งต้องเข้าโหดมากโหดมากพี่การัน ครับ ค่ะ กันไปเชียงใหม่มาครับ โอ้ ใช่ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรขึ้นเขาไหมถามว่าขึ้นเขาไหมไม่ได้ไปกินเหมือนคล้ายๆปิ้งย่างอย่างเงี้ยไปแบบออกนอกเมืองไปนิดนึงแต่มันก็ยังไม่ได้สูงมากไม่ได้สูงมากขึ้นเขาไม่ได้สูง ทำไมไม่รู้เขาชอบถามกันว่าไปขึ้นเขาไหมอากาศมันเย็นไม่แต่อยู่ในเมืองมันก็อากาศเย็นตอนนี้อากาศเย็นครับ โอเค เมื่อเช้าผมไปวิ่งมาทุกคนครั้งแรกไม่เคยออกไปเลยปกติแบบเดินแต่ลู่ว่าเช้าไปวิ่งมาอากาศดีมาก19 องศาบอกว่าพรุ่งนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ18-17ใช่นั้นพรุ่งนี้ต้องวิ่งอีกวัน เดี๋ยวลองดู ชอบไปวิ่งกับพี่ออมไหมคะ กันเคยไปกับเพื่อนครั้งหนึ่งครับแต่ว่าพอวิ่งแล้วมันรู้สึกว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้คือ มันไม่ใช่แนวเพราะรู้สึกว่าเพื่อนแบบเปิดเพลงให้ฟังแล้วบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจบเพลงหนึ่งค่อยหยุดค่อยแบบว่าช้าอะไรอย่างเงี้ยแบบทีละเพลงอะไรเงี้ยพอมันหยุดทีนึงมันแบบเหนื่อยมากเหมือนเราหายใจไม่ทันอ่ะมันแบบ มันแบบไม่ไหวอ่ะแล้วก็เลิกวิ่งเลยแล้วก็วิ่งแค่ครั้งเดียว พี่ดาวอย่างแรกที่จะไม่ไปวิ่งคือต้องตื่นเช้าเนี่ยแหละทำไมคนไปวิ่งมันต้องไปวิ่งเช้าด้วยมันวิ่งเย็นไม่ได้เหรอ วิ่งเย็นก็ได้ครับแต่ว่าเช้าเนี่ยถ้าเราตื่นมาปุ๊บแล้วเรายังไม่ทานอะไรแล้วไปวิ่งเนี่ยเราจะใช้ไขมันของเมื่อวานมันจะทำให้การลดไขมันออกไปได้ดีขึ้นครับ แต่ว่าพอกลับมาบ้านมันหมอยเป็นหมาเลยนะ หน้าแบบม้อยไปเลย มันอะไรนะมันอะไรเป็นเอาอีกไม่มีมันจะลอยผ่านไปแล้วขอโทษ ปล่อยเป็นหมาเลย ก่อนที่เราจะคุยกันต่อนะคะก็คือคอนเซ็ปต์แฟนดอมเราในปีนี้ก็คือให้แฟนๆเนี่ยเขาเขียนแฟนฟิกชันมาเราเลือกมาแล้ว5 เรื่องนะคะเดี๋ยวให้น้องออฟน้องกันเอากลับไปอ่านที่บ้านให้แบบขอบคุณครับเขียนมา150 กว่าเรื่องเลยเหรอพวกเธอถ้าอยากได้150 เรื่องเดี๋ยวทิ้งอีเมลไว้เดี๋ยว5 เรื่องก็อยากรู้ว่าเป็นเรื่องสั้นๆเหรอครับใช่สั้นเป็นเรื่องสั้นๆ1 หน้ากระดาษแต่ว่ามันสะท้านความรู้สึกมากยกตัวอย่างนะมีเรื่องนึงก็คือแบบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าน้องกันเอากำมือวางไว้ที่อกแล้วบอกว่าเนี่ยกันรักพี่ได้เท่านี้เพราะว่าแบบเหมือนแบบ
อะไรนะ คือหัวใจเราเท่านี้อะไรประมาณ หัวใจเราเท่ากำปั้นอะไรเงี้ยเราอะรักเธอได้เท่านี้อะไรเงี้ยพี่อ๊อฟก็เอาเหมือนเอามือไปจับไว้แล้วพูดว่านั้นหัวใจพี่อะก็รักน้องได้เท่านี้เหมือนกันนี่ เธอไปเขียนซีรีส์ไว้แล้วบอกเดี๋ยวบอกพี่ถาให้เอาเปล่าถ้าบวกกันน่าจะได้สักเรื่องหนึ่ง เอาจริงๆคนเขียนบทไม่ได้หาง่ายๆนะสมัยเนี้ย พวกเธอเก่งเดี๋ยวจะกลับไปอ่านนะครับขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวถาม New Year Resolution หน่อยดีกว่าสำหรับปีนี้ทั้งคู่มีแบบตั้งเป้าหมายอะไรไว้ไหมคะ แพลนของปีนี้คืออยากทำบ้านให้เสร็จครับแค่นั้นเลยแล้วก็แบบขอให้อยู่ในการทำงานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผม ใช่ครับผมกันก็น่าจะทำงานในวงการนี้ครับต่อไปเรื่อยๆครับก็อยากมีอะไรที่สิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำเราก็อยากจะลองทำในปีนี้ครับนะครับต่อยอดมันไปเรื่อยๆทำให้เราได้อยู่ได้นานที่สุด อันนั้นสำคัญมากๆเลยครับ ถ้าอย่างนั้นปีนี้เอางี้ดีกว่าเริ่มต้นปีใหม่แล้วคนข้างๆเราอย่างเงี้ยเราอยากเห็นเขาแบบเรียกว่าอะไรอยากเห็นเขาทำอะไรเป็นพิเศษไหมในปีนี้ปีนี้เหรอครับอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นกันร้องเพลงบ่อยๆครับนี่เราทำได้ดีนะเราต้องมั่นใจจริงๆเอาจริงๆป้าเขาเป็นคนเสียงดีมากแต่เขาเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบร้องเพลงหรือว่าไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยดอกพิกุลร่วงของดีมันต้องแบบว่าค่อยๆปล่อยดอกพิกุลร่วง ไม่เอากันพูดไปอย่างนั้นจริงๆกันเป็นคนไม่มั่นใจเรื่องการร้องเพลงตั้งแต่เด็กอย่างเดียวเลยที่เขาไม่มั่นใจไม่อย่างเดียวไม่มั่นใจเลยนอกนั้นคือเขาได้เลยเขาร้องดีมากๆด้วยจริงๆแล้วอะแต่ว่าเขาแบบไม่กล้าออกเสียงครับไม่มั่นใจอ่ะไม่รู้ครับกันก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นสิ่งที่กันไม่มั่นใจเลยรู้สึกว่าเขินใช่คือพ่อตอนเด็กชอบให้แบบว่าวันเกิดชอบให้ขึ้นไปร้องเพลงก็จะไม่กล้าจะให้เงินขึ้นไปเลยร้องเพลงก็ไม่ไปก็ไม่กล้าแล้วกันนะอยากเห็นปะปีเป็นแบบโฉมไหนในปีนี้เขากันว่าเขาก็โตขึ้นในปีนี้อะไรเงี้ยกันว่าเขาก็อยากให้แบบนี้ได้ทำอะไรที่เขาอยากทำอะไรเงี้ยวันเขาก็หมายถึงปีที่แล้วเขาก็แบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยฟิตหุ่นเนาะอะไรเงี้ยปีนี้เขาก็มีแผนที่จะทำบ้านก็อยากให้แบบว่าสำเร็จทุกๆอย่างเลยแบบนี้ใช่สร้างมากี่ปีแล้วบ้าน2 ปีแล้วค่ะก็อายุประมาณนี้แหละ2 ปีแล้วค่ะแล้วก็เนี่ยอีก6 เดือนขนาดนั้นเลยเหรอคือออฟเริ่มตั้งแต่แบบถมที่ตอกเสาเริ่มแบบเองอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ป่ะเข้าใจมากเลยคนที่กำลังจะทำมาซื้อบ้านสำเร็จแล้วก็ไปรีโนเวทเอาง่ายกว่าจะบอกให้มันแบบสบายชีวิตไปประมาณ2 ปีอ่ะแค่รีโนเวทมัน6 เดือนอยู่แล้วใช่ถูกเอาล่ะถ้าอย่างนั้นมีอีก1 เรื่องก็คือถ้านับจากเรื่องแรกที่เราแบบทำงานด้วยกันมาคือประมาณปีแบบ2016เนาะจนเข้าตอนนี้เนี่ยก็คือครบ10 ปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมาเป็นยังไงบ้างเห็นการเติบโตซึ่งกันและกันต้องถามพี่เห็นเราตั้งแต่วันแรกอ่ะเราดูโตขึ้นไหมวันแรกไม่เห็นนะจริงเหรอพี่แนนช่วงแรกพี่แนนเห็นตั้งแต่แบบพวกออฟเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกอ่ะพี่เป็นคนแบบเปิดวันหน้าทั้ง2 คนอ่ะเหมือนเดิมจริงคือดูดีขึ้นแต่ว่าเหมือนเดิมในความแบบอ่อนยังดูเด็กอ่ะจริงๆดีนะแต่งหน้ามาหนามเราเล่นก็พยายามต้องทำให้ดูเด็กครับเพราะว่าเราอยู่กับค่ายที่มันเป็นแบบค่ายวัยรุ่นด้วยค่ายแบบที่กำลังเดินหน้าไปข้างหน้าด้วยวัยรุ่นเราก็ต้องเป็นวัยรุ่นตามน้องๆตอนนี้น้องที่เด็กที่สุดใน GMMTV เท่าไหร่14นี่ต้นข้าวโคตรเด็กเลยใช่ต้นข้าวดูดิเด็กกว่าผม20 ปีอ่ะโอ้โหแล้วดูสมัยนั้นดูสิตาดูทรงผมกันดิดูทรงผมกันดิทรงผมกันดิตาฉันจะเปิดไม่เต็มทรงผมออฟจ้าถ่ายข้างจ้ามากเลยนะจ้าถ่ายข้างต้องถ่ายข้างแล้วต้องเปย์สลิกทรงผมปัดข้างชอบไม่ชอบก็ต้องชอบอันนี้10 ปีแล้วนะใช่10 ปีนานมาก10 ปีนี่มีชีวิตอยู่ได้ก็เก่งแล้วอะตอนนั้นยังมีแบบว่าแบบหน้ายังชับบี้อยู่เนาะเราเป็นคู่จิ้นเสาตึกเนาะอยู่แบบเป็นเสาตึกเลยนานค่อนข้างนานครับคิดสิงก่อนรุ่นสร้างตึกอะไรป่ะครับรุ่นเขาบอกว่ารุ่นเสาจะเป็นเจน2ไหมเราหลักเป็นคู่2ครับใช่ไหมใช่คิดสิงออฟกันเตนิวนี่3 คู่เรียกว่าเป็นตำนานอยู่มา10 ปีแบบเนี้ยมันมีจังหวะที่เราเบิร์นเอาท์กับเรื่องงานบ้างไหมผมไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะเลยเหรอแค่มีตอนที่ถ่ายละครหนักๆครับช่วงถ่ายละครอาจจะเป็นช่วงที่เราใช้พลังงานเยอะมากเหมือนแบบ6 โมงเช้าถึง4 ทุ่ม6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มสมมุติว่าสัก3 วันติดแล้วกันมันแอบมันคิดอย่างอื่นไม่ได้เลยนะพี่แนนมันเหมือนแบบเราต้องคิดอยู่กับอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราถ่ายเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งเราก็ย่มแล้วกลายเป็นศพแบบเงี้ย
นอนเฉยๆอะไรเงี้ยครับ ม้อยอ่ะ ม้อยใช่ครับ ม้อย เข้าใจม้อย ไม่ต้องมากลับมาขยี้ โอเคครับ ไปต่อเอ้ยเราน้องกันล่ะน้องกัน ครับอันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเบิร์นเอา กันไม่10 ปีด้วยกันคือ21 ปี ใช่ ทำงานในวงการมา21 ปี จะกันก็จะไม่รู้สึกว่ามันเบิร์นเอาเพราะเรารู้สึกว่าพอเราได้เล่น เราก็มันมีหลายบทบาทที่เราได้เข้าไปเราไม่ได้ทำงานแบบอยู่กับที่ หรือว่าต้องวันหนึ่งเราต้องมาจ้องอยู่หน้าคอมมันก็จะไม่มีฟีลเบิร์นเอาแต่จะมีฟีลแบบว่าวันนี้จะมีงานไหมอะไรเงี้ยมันจะมีเป็นกลัวมากกว่า ใช่ มันจะไม่มีฟีลแบบไม่อยากทำไม่มีใช่ กันเริ่มตอนอยู่เท่าไหร่นะลูกตอนที่เราเห็นหนูแบบตีคาถาจับสั่งบ้านนั้นอะอันนั้น 10 ขวบอ่ะใช่ จริงเหรอ ใช่ เด็กมาก เข้าใจ พี่เข้าตั้งแต่ พี่เรา11 ใช่ใกล้ๆกันนั่นแหละก็น่าจะเริ่มใกล้ๆกันว่าแบบถ่ายโฆษณาอะไรอย่างงี้มาก่อนแล้วถ่ายละคร ทำนู่นทำนี่ พอเราทำงานมาตั้งแต่เด็กปุ๊บความหวั่นใจของเราคือเราจะได้ทำแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ใช่มันจะมีคิดแค่นั้นว่ามันจะอยู่ได้นานขนาดไหน มีไหมครับมีคิดบ้างไหม มีบ่อยมากแล้วก็คือไม่ได้มีอันนี้เขาก็จะไม่ได้มียุคเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มียุคที่หายไปอ่ะ ใช่เพราะว่าตอนถ้าสมัยดาราเด็กพ่อแม่เขาจะคุยกันว่าแบบมันจะมีช่วงอายุแบบกึ่งเด็กกึ่งโตแล้วจะเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่กันมันไม่โตเลยไงมันเป็นเด็กมาตลอดไง เขาแบบเขามีงานตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่สูงขึ้นไม่ใช่สูงมันคงสูงขึ้นบ้างแหละแต่ว่าด้วยหน้าอะไรด้วยบุคลิกอะไรก็แล้วแต่ผมว่ายังมีให้หยิบใช้ได้บ้างของพี่เรามันจะมีช่วงเวลาตกหล่มค่อนข้างเยอะไงมันก็เลยแบบเหมือนมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็หวั่นใจมาเรื่อยๆแต่ของน้องก็ทำให้รู้เหมือนกันว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเรื่อยๆเขาก็หวั่นเหมือนกันนะวันเธอเอาว่าทุกคนที่ทำงานเยอะๆทำงานนานๆต้องมีความรู้สึกแบบนี้บ้างนะใช่ไหมไม่ใช่มันก็เหมือนแบบมันเป็นมันก็เหมือนแบบเป็นการแบบเขาเรียกว่าไม่เขาเรียกว่าไม่หลงความสำเร็จหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ่อมตัวไว้ดีที่สุดละน่ารักมากพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยคือมีคนชมเรื่องงานภาพงานซีนมูดแอนด์โทนแบบเยอะมากอยากให้ทั้งสองคนในฐานะที่เป็นแบบนักแสดงนำขอแบบให้พูดเสน่ห์ของเรื่องนี้มาสักคนละ2 ข้อกันว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้ก็คือภาพหนึ่งละและอีกเรื่องหนึ่งคือการคำพูดdialog ต่างๆของที่พี่นุชชี่เขาเขียนมันมีข้อมูลแล้วก็มีอะไรใส่ไว้เยอะมากอะไรเงี้ยถ้าสมมติคนที่ดูแล้วแบบเขารู้ลึกๆเขาก็จะแบบเข้าใจอะไรเงี้ยถึงยังไงศัพท์เฉพาะหรอไม่แบบเฉพาะมันก็เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่แบบว่าสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เขาจะใส่ลงไปเกี่ยวกับ AI หรือว่าเรื่องนี้มันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างศิลปะกับ AI ว่า AI เนี่ยมันจะมาแทนศิลปะได้หรือเปล่าแต่ว่าเรื่องมันก็จะเล่าไปแบบว่าคนที่เป็นจิตรกรที่การเล่นเป็นจิระเนี่ยเขาเป็นจิตรกรครับเขาจะให้ความสำคัญกับศิลปะมากๆส่วนออฟเนี่ยรับบทเป็นก่อครับซึ่งเป็นนายทุนเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับ AI ให้การความสำคัญกับสิ่งที่จะต้องพัฒนาเร็วๆตลอดเวลามันจนทำให้แบบคนที่เขารักศิลปะเขาไม่ believe ใน AI ครับแล้วก็ต้องมาดีเบตกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย AI เนี่ยดีหรือไม่ดีใช่แล้วมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพอมันมี AI แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ3คนนี้เข้ามาเกี่ยวด้วยรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับตัวแทนของรักสามเศร้าแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอย่างดิวที่รับบทเป็นพีมเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวแทนของความแบบดราม่าโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวของก่อนเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนแห่งอีโรติกประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ต้องให้จิระเขาเลือกว่าเขาเนี่ยจะเลือกระหว่างอีโรติกหรือโรแมนติกมากกว่าซึ่งเขาเลือกตอนนี้ยังไม่เลือกครับต้องไปรอดู EP 6เพิ่ง EP 6ครับกับต่อไปเป็น EP ที่7ละแต่ซึ่งถ้าเป็นความเป็นจริงเราจะเลือกต้องมาคู่กันว่าใช่ปะใช่มันต้องมาคู่กันมันต้องบาลานซ์เนอะเราก็เหมือนกันไหมผมก็ต้องเป็นแบบนั้นครับมันจะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ยากนะมันก็ยากอ่ะมันก็เหมือนแบบมันเข้าใจช่วงแรกๆอ่ะเราจะเป็นแบบไหนก็ได้แหละจะอีโรติกเข้ามาหรือจะโรแมนติกเข้ามาก็ได้หมดแหละแต่ว่าพอมันอยู่ไปนานๆอ่ะมันต้องบาลานซ์ให้มันแบบเท่ากันอะไรเงี้ยครับเมื่อกี้เสน่ห์เรื่องโอเคเรื่องแบบเรื่องแบบว่าบทกับบทกับบทพี่เอาล่ะก็น่าจะเป็นเรื่องขอเป็นเรื่องไอ้ที่เขาจะพูดถึงนะครับเป็นจุดมุ่งหมายของซีรีส์เรื่องเนี้ยครับก็คือการดีเบตระหว่าง AI กับ
กับศิลปะ เพราะว่ามันดูเป็นปัจจุบันมากครับ ใช่ มันดูมันเหมือนแบบ AI ตอนนี้เข้ามามีผลมีผลต่อชีวิตประจำวันเราเยอะมากๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจมากมันเป็นแบบอะไรที่เป็นปัจจุบันมากๆแล้วเรื่อง AI กับเราโดนพวกแบบไอ้นี่หลอกเยอะครับพวกแบบโซเชียลอ่ะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะเว้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาใช้ AI สร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนแบบดูแล้วก็วิเคราะห์ตามว่าจริงๆแล้ว AI สรุปแล้วเนี่ยมีประโยชน์หรือว่ามีโทษ ครับดีนะ เพราะว่าจริงมากบางทีเราเห็นใน IG เนาะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่ก็คือภาพที่เขาทำ ใช่หรือว่าคนนี้คนจริงคนปลอมหรือว่าอะไรเงี้ยมันแยกไม่ออกแล้วอ่ะ มันเห็นสัญญกรรมจีนอ่ะตอนเนี้ยที่แบบว่าหน้าฮุบขึ้นไปอย่างเงี้ยเรื่องจริงอยากไปทำมากเลยมันจริงไม่จริงแล้วสุดท้ายเขาบอก AI ครับมันเวอร์เกินอ่ะที่มันฮุบขึ้นไปเลยอะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเนียนมากนะบางอันอ่ะก็แทบจะดูไม่ออกเลยถ้าไม่อ่านคอมเมนต์นะเนาะจริงหลายๆอย่างตอนนี้มันมีแบบอะไรที่หลอกเยอะมากแล้วผมแค่รู้สึกว่าในอนาคตมันจะยิ่งเนียนกว่านี้แล้วพอมันยิ่งเนียนกว่านี้เรายากแล้วเราใช้ชีวิตลำบากแล้วมันอาจจะเป็น AI ตอนนี้มันทดแทนเสียงเราได้แล้วอะในบางทีอะมันก็แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยอัดเสียงอะแล้วเราไม่ได้ใช้เราแล้วดิเราไม่ต้องร้องหรออย่าง เงี้ยตกงานดิอะไรอย่างเงี้ยมันยากไปหมดเลยทุกคนมันเบลนเข้ากับโลกจริงชีวิตจริงเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะใช่ครับยังต้องไปดูเบิร์นเอานะครับใช่ค่ะต้องดีมากดูสิว่ามันต่างมันแบบมันดีกว่าหรือว่ามันไม่ดียังไงบ้างกดได้เลยพี่ออฟกดได้เต็มที่ขอถามถึงความท้าทายของบทที่แต่ละคนได้รับหน่อยมีอะไรท้าทายเราบ้างความท้าทายคือส่วนของการความท้าทายก็คือมันก็จะเป็นอะไรที่โตขึ้นแล้วยังมันมีความสัมพันธ์ของ3คนอีกแล้วกันก็ต้องเล่นแบบว่าห้ามเล่นเหมือนเด็กของพี่นุชชี่เนี่ยเขาจะไม่ชอบให้แบบว่าเล่นแบบงองแงงเป็นเด็กพูดจาก็ต้องรู้จริงรู้ลึกเพราะเราเป็นเกี่ยวกับเป็นจิตรกรใช่แล้วเราต้องรู้หมดว่าศิลปินคนนี้คือใครภาพนี้คือภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากแล้วก็บวกกับต้องเล่นยั่วๆเซ็กซี่แบบพี่นุชชี่ด้วยเขาบอกว่าพี่นุชชี่เขาบอกว่าการเล่นออกมาเนี่ยน่ารักเกินแต่ไม่ชอบไม่ได้เลยไปเล่นมาใหม่ค่ะนี่เธอเล่นไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันทำให้ดูทำให้ดูเลยแบบไม่เห็นภาพอะครับก็คือเรื่องนี้นะครับถ้าคาแรคเตอร์กันคือมาจากพี่นุชชี่ครับคือผู้กำกับของเรานั่นเองนะครับทุกคนพี่ออฟล่ะคะแต่ก็เข้าใจนะหมายถึงว่าภาพของกันมันมีความน่ารักแฝงอยู่แต่ว่าพอมันเป็นแบบบทที่ซีเรียสขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบต้องฉีดให้แบบบิชก็คือบิชจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวออฟเหรอออฟสำหรับออฟความยากก็เลยน่าจะเป็นเรื่องการเตรียมตัวการทำหุ่นอะไรเรื่องเนี้ยครับมันยากอะเกิดมา34ปีไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วเพิ่งมาออกได้ประมาณ 4-5 เดือนก่อนที่จะถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยครับก็หนักมากตอนแรกคิดว่าการออกกำลังกายคือสิ่งที่หนักที่สุดแต่จริงๆแล้วผมว่าเรื่องกินคุมอาหารนี่อยากจะร้องไห้สุดๆวันคุณกินอะไรบ้างตอนที่แบบคุมหนักวันหนึ่งผมกินข้าวได้200 กรัมครับแล้วก็โปรตีนอีก400 กรัมได้แค่นี้ครับเฮ้ยทำไมมันน้อยจังอะน้อยมากเพราะว่าเราต้องเอาไขมันออกเพราะว่าออฟเป็นคนลงพุงออฟต้องเอาไขมันออกให้หมดแล้วก็เสริมจริงๆไม่ได้เป็นคนอ้วนแต่ว่าเป็นคนแค่เหมือนแบบลงพุงเพราะว่ากินไม่ดีถูกปะเข้าใจเลยกินของหวานสุดๆของหวานอะไรเงี้ยแล้วก็เลยต้องตัดของหวานตัดคาร์บออกเพิ่มโปรตีนแต่มันหงุดหงิดไหมขาดน้ำตาลเหวี่ยงไปเรื่อยเลยตอนนั้นอะแย่มากผมเราได้รับอิทธิพลจากการที่เขาขาดน้ำตาลบ้างไหมน้องกันโดนไหมทุกคนโดนหมดเรารู้ว่าบางทีผมไปกองผมขอโทษทุกคนไว้ก่อนเลยด้วยว่าถ้าวันนี้แบบอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดใส่ใครผมขอโทษไปเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้กินน้ำตาลขาดจริงๆแล้วพอถ่ายซีรีส์มันเหนื่อยมันแบบมันเหนื่อยทั้งวันเนี้ยแล้วแบบขาดน้ำตาลอีกก็ขอโทษเขาไปแล้วอ่ะเราก็ต้องแบบพยายามแบบควบคุมตัวเองให้ดีที่สุดครับเก่งมากแล้วก็ผลลัพธ์คุ้มค่ามากครับดูชีเขาบอกว่าถ้าทำไม่ได้อ่ะลาออกไปเลยไม่ต้องเล่นเฮ้ยโคตรโหดเลยแต่ละอย่างแต่ว่ามันต้องทำให้ได้ไงเพราะเราอยากเล่นครับแล้วเขาคือจริงจังมากแล้วคือบางมากอ่ะตัวบางมากเขาจัดแสงตัวเล็กกว่ากันอ่ะการล่ำไปเลยเรื่องเนี้ยให้น้องล่ำเลยหรือว่าถามพี่ดูชี่ใช้ AI ไม่ได้หรอว่ะช่วยเนาะไม่น่ารอดครับผมว่าน่าจะใช้เงินเยอะแต่เก่งมากเก่งมากพี่นูชี่เขาไม่ทำขนาดกันบอกว่าเวลาซูมแคบๆพี่นูชี่เกลี่ยผิวไว้กันหน่อยได้ไหมไม่เอาเธอจะเกลี่ยทำไมมันจะไม่ใช่หนังฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างงี้ดีอ่ะไม่ทำผิวให้เลยครับใจร้ายเดียวมากจะเดียวมากคือแบบโอ้โหถ้ารูขุมขนกูขนาดนี้แล้วก็
เอาต้นไม้มาปลูกเถอะ ไม่คือแต่ทุกคนต้องรู้นะคะว่าปกติซีรีส์อ่ะส่วนใหญ่อะก็จะเกลี่ยผิวให้แหละแต่เรื่องที่ไม่เกี่ยวเลยหรอ โคตรเรียวครับเรียวที่สุดเลยใช่ครับ อาจจะเดินทางสู่ EP 7 แล้ว ครับ บอกอะไรให้แฟนๆเตรียมตัวหน่อย EP 7 ต้องเจอกับอะไรยังไงบ้าง เอาเท่าที่สปอยได้ เหมือน EP 6เนี่ยก็คือเหมือนก่อนเนี่ยเขาเริ่มมาเขารู้แล้วว่าพีมแบบว่าแอบสัมพันธ์กันกับจิระแล้วก็เหมือนว่าจิระเนี่ยก็แอบมาอยู่กับก่อด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาเปิดโปงทุกอย่างว่ารู้ไหมว่าตอนที่อะไรเงี้ยตอนนี้เรื่องราวมันก็เริ่มชุลมุน ใช่เหมือนแบบว่าเราอะวางแผนครับเพราะว่าเขาสองคนเนี่ยรู้จักกันก่อนแล้วเราอะมารู้จักกันทีหลังอะไรเงี้ยแล้วเขาเหมือนเขาก็ไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะเลือกใครมันก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรา3คนตืดพอวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราเริ่มรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยกับเขาแล้วเราก็เลยต้องทำยังไงดีวะให้คู่แข่งของเราออกไปจากวงจรนี้ก็เลยต้องวางแผนพอวางแผนเสร็จปุ๊บก็ไปด่าเขาว่ามึงโกหกกูไปอยู่กับมันโกหกมึงมาอยู่กับกูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือก่อนที่จะจบ EP 6 มันจะเกิดฉากนี้ขึ้นต่อไป EP 7 ละมันก็ต้องเป็นทางเลือกของจิระแล้วว่าเขาจะเลือกทางไหนก็จะเป็นแบบความลำบากใจ ใช่ครับ ของจิระเนาะอย่างนี้เขาเรียกว่าสวยเลือกได้หรือเปล่าครับหรือว่าเป็นแบบได้ใช่เพราะว่าเขาความสัมพันธ์ระหว่าง3คนอ่ะมันยังไม่มีใครเป็นแฟนกันเลยอันนี้ถือว่าผิดปะไม่ผิดเนาะไม่ผิดสวยเลือกได้ถูกปะก็ถ้ายังเลือกได้ก็ถ้ายังไม่คอมมิตก็น่าจะเลือกได้เสียใจเลยนะรีบจะใส่หัวเร็วมากเลยอ่ะเกมมันพลิกโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะชื่อเกมว่าภาพนี้ป่าปีจุดๆที่สุดเลยคือในเรื่องเนี่ยเราได้เห็นผลงานการวาดรูปของจิระไปแล้ววันนี้ขอดูผลงานการวาดรูปของน้องกันหน่อยเราจะมีโจทย์แต่ละรอบให้เล่นนะคะรอบแรกนะคะภาพนี้ป่าปีดีใจที่สุดเลยจง cover เป็นเบบีตอนเจอออฟกันครั้งแรกก็คือให้น้องออฟอะทำท่า cover แล้วก็ให้น้องกันอะวาดรูปที่น้อง cover โหดยากมากไอ้ที่จอดด่าได้เลยนี่นั่งนี่นั่งนี้พี่อันนี้ข้อนี้เหรอออบเชื่อพี่เหอะอันนี้ง่ายเลยเว้ยเหรอยากกว่านี้เหรอมีก็คือถ้าแบบปีทำท่าอะไรกันว่าชนะท่านั้น cover เป็นเบบีตอนเจอออฟกันครั้งแรกหรอครั้งแรกไงครั้งแรกเบบีเราทำตัวอย่างนี้จริงๆเหรอลูกไม่แล้วกันต้องวาดปะปีเหรอครับใช่หรือว่าเบบีวาดแบบปีเพราะว่าแบบปี cover เป็นเบบีอยู่ว่าไม่เป็นนะเป็นกูวัวเครียดว่าคนคิดโจทย์ยังเครียดเลยตอนนี้จริงเฮ้ยแล้วในเรื่องต้องมีแบบซีนวาดรูปจังๆไหมมีครับแต่ว่าไงอ่ะเอาจริงๆกันพอจับนู้นจับนี่ดูก็รู้ว่าทำได้มีแฮนด์ทาเลนต์ครับเป็นเจ้าของเสียงดูดีแค่วาดก็น่ารักแล้วอ่ะอันนี้ตาปิ๊บน่ารักมากเลยว่ากูต้องไปปลุกผมหน่อยนี่ไงนี่ไงเบบีเป็นเบบีได้ไหมคุณพี่ให้ผ่านหรือเปล่าครับผ่านเก่งมากบอกแล้วมันง่ายเสียงแล้วผ่านเลยครับผ่านแล้วไปกันต่อที่รอบที่2นะโจทย์คือภาพนี้ป่าปีฮอตที่สุดเลยจงเป็นดีเจป่าปีสุดฮอตดีเจหน้าใหม่ไฟแรงในวงการวิทยุของ EFM กันว่าไงวะเนี่ยเฮ้ยนี่ป่าปีค่ะก็จะเลิศของพร้อมจริงๆห้องเนี้ยโอ้ไปกูทำไม่เป็นนะโทษนะวาดก่อนใส่วาดก่อนให้ดูหน้าป่าปีอีกจะทำไม่เป็นเหรอดีเจผมดีเจผมโกรธอ่ะผมมิกเพลงพูดหน่อยสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่กับออฟกันนะครับแล้วก็พี่นานะครับแล้วก็พี่จานะฮะในรายการ EFM Fandom นะฮะทุกวันพฤหัสบดี 20:30 ถึง 4:00 นะครับผมเจอกับพวกเราได้แล้วใครยังมีอะไรอยากจะถามโทรมาได้เลย 026658373 ครับเก่งเกินอ่ะโอ้เดี๋ยวพี่เล็กเห็นข้างล่างเดี๋ยวจะดึงตัวไว้ทำเดโมอีกโอเคมีงานต่อละป่ะเหมือนทำพิซซ่ากันอันนั้นเหมือนทำพิซซ่าลืมบ้านก่อนลืมไม่ใช่แล้วเขาอุตส่าห์ฟิตหุ่นมา
แย่มาก เหมือนพิซซ่า แต่ดีกว่ากูว่าแน่ๆแหละ น่ารักไหมคะ เขาจริงใจไหมครับเนี่ยคนเนี้ย น่ารักโอเคไปข้อต่อไปค่ะครับผมรอบนี้นะคะ ภาพนี้ปะปีอบอุ่นที่สุดเลย รอบนี้ใช้น้องกันเนี่ยวาดรูปคู่เป็นของขวัญเปิดปีใหม่ ภายใต้โจทย์ปะปีให้ความอบอุ่นดาดาถ้าทางไงก็ได้ให้ทำค้างไว้จนกว่าดาดาจะวาดเสร็จไม่มีพร็อพ วาดไป อันนี้เป็นของขวัญปีใหม่เลยนะ เคยดูแกล้งบ้างวะแต่ว่าซิกเนเจอร์ของน้องกันเขาจะวาดแบบไม่มีผมทุกอันเลยนะ เป็นแบบ มันน่าจะแบบใช้เวลาเยอะไปครับ ปังปอน ว่ายังไงครับก็เลยว่าไม่มีผม เท่าที่สังเกตอะก็ตาเล็กๆ แล้วก็ปากเท่ารูเข็ม ฟิลแบบด่าพ่อด่าแม่อะชาติเนี้ย ไม่กลัว เอาจริงนะ ไม่ไหวเลยนะอันเนี้ย เอาจริงนะ เอาจริงนะ แต่สยาม อินจันทร์ น่ารักออก เติมแก้มก่อนเติมแก้ม ไม่น่ารักหรอน่ารักตายน้องกันวัดสวยออก เอ้ยแต่เติมแก้มแล้วเหมือนผีจีนนะ พี่สาว นี่อ่ะผมเยอะกว่าปังปอนปวดเมืองอีก โอเค โอเค อันไหนปะปีอันไหนน้องกันน่ะ ผมต้องไปหัวฟูอยู่แล้วผมต้องตอนนี้แล้วเดี๋ยวการเป็นนี้นะฮะ ช่วงนี้เขาผมยาว แต่ว่ามองอีกมุมนึงมันก็น่ารักได้นะ มันก็ฟีลแบบอาร์ตๆ รัก มุมนี้อะครับ ไม่มุมนี้ลูกมุมนี้ เอามุมกลับมุมมอง แค่ปรับมุมมองชีวิต แต่มันน่ารักอยู่ ได้เลย อันนี้มากเลยน่ารัก อันนี้น่ารักครับ ชอบอันสุดท้าย และรอบ Secret ค่ะ ยังไม่จบอีกเหรอ ภาพนี้ จะให้ปะปีว่าน้องกันบ้าง กับโจทย์ที่ชื่อว่า ภาพนี้น้องกันแฟชั่นนิสต้าที่สุดเลยEFM Fandom Live ได้ยกตำแหน่งแฟชั่นนิสต้าไอคอนิกแห่งยุคให้กับกันอัธพันธ์ให้กันอัธพันธ์โพสท่าขึ้นปกนิตยสารเดือนมกราคม 2026 ค้างไว้ พี่ออฟเริ่มค่ะ เมื่อกี้กันว่าไงนะ ดูที่น้องทำท่าสิต้องจัดโพสท่า หน้าเป๊ะมากเลยนะช่วงเนี้ยน่ารักมากแต่งหน้าดีมากวันนี้ หยุดมองดอลลี่อายกันอัธพันธ์ไม่ได้เลยฉันอะ พอดอลลี่กันไม่อาย เลิศมากดอลลี่กล้าแสดงออก แต่งหน้าสวยมากวันนี้ ศิลปินเขาก็วาดรูปสกิลมันก็สกิลพอกันแหละ นี่ไง โอ้โห แล้วดูหน้าพี่แอนดิ เหมือนไม่เชื่อว่าผมวาดแล้วอ่ะ แวนโกะจ๋าปานาโกะ อันนี้คือแบบนิตยสาร EFM เลยนะ ทุกคน ปก 2026 ฮัลโหล อันนี้ 94 เนี่ย เขียน 94 94 ตอนเด็กๆเรียนศิลปะเรา ไม่ค่อยครับพี่แนนด่าผมอยู่ปะเนี่ย อยากรู้ เดี๋ยวเอารูปไปลง X ให้นะ เป็นของขวัญให้เบบีทุกรูปเลย เอารูปนี้เป็นภาพปก แย่เหรอ เอาจริงๆอะ น่ารักไม่แย่ไม่แย่ เขียนชื่อกันด้วยมันจะเขาจะรู้ว่าเป็น เขียนตัวเลย เขียนจุจี ไม่แย่เลยจริง แย่ไม่ดี ต้องใส่เสื้อเจนเต้ด้วยปะ ใช่ นี่แน่ ไง หนูเป็นไง มีโจทย์อะไรมาอีกปะเนี่ย หนูต่อไปเนี้ยหนูไม่ต้องอายเวลาวาดรูปแล้ว จริงหัวหน้าเผ่าเขาวาดให้ดูแล้ว เอาไปใส่ไว้ในพิพิธภัณฑ์ อะไรสัก ผม อย่า ว่าง ลูกหลานเราจะไม่เชื่อนะครับ ว่าศิลปินมีจริง โอเคค่ะ คุณผู้ฟังเดี๋ยวเบรกหน้านะคะ โทรมาได้เลยนะ 026658373 นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องโทรกลับไป แล้วก็มาคุยกันหน้าไมค์กับออฟกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเบรกกันแป๊บนึงก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าค่ะ EFM Fandom Live EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว กินเนาะอาหารแมวหอมอร่อยคุมามิถูกใจกินแล้วฟินต้องกินเนาะกินเนาะอาหารแมวกินน
พาไปมูขอโชคลาภแม่สีนวลเสาตะเคียนวัดดอนหวายกราบหลวงพ่อเจิมแก้หนี้วัดสามมงคลบูชาเบี้ยแก้ป้องกันภัยวัดกลางบางแก้วในกระชาพาไปมูนครปฐมวันเสาร์นี้ 5 โมงเย็นไทยรัฐทีวีช่อง 32และดูย้อนหลังได้ที่ YouTube เอทามดูดี Facebook และ TikTok กระชาพาไปมู ร่วมมูโดยคชาพาไปมูดีโดพาไปรวยแจกใหญ่ไฟลุกแจกทองกว่า2 ล้านบาทมูแกะส่งดีโดยิ่งมูยิ่งรวยและ Hilux Travel Greater Together กินเนาะอาหารแมวหอมอร่อยอูมามิถูกใจกินแล้วฟินต้องกินเนาะกินเนาะอาหารแมวกินเนาะอร่อยอูมามิแมวฟินต้องกินเนาะกินเนาะ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวลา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  EFM Fandom Live โอเคครับผมกลับมาแล้ว เดี๋ยวให้น้องออมน้องการโทรกลับไปหาแฟนๆที่เขาลงทะเบียนไว้นะคะ เดี๋ยวหนูกดเบอร์ให้พี่แดนอย่างเดียวนะครับอ่ะสายแรก0นี่แป๊บนึงนะทำไมมันไม่เสียงครับน้องเบิร์ตมันไม่ขึ้นจอด้วยอ่ะ ปักเราเสียงไหมครับ คนนี้คือน้องเบิร์ดเหรอครับโอเคน้อง จำชื่อ น้องเบิร์ดไม่ติดครับ เหมือนมันไม่ได้เสียบสาย อันนี้เป็น งบิร์ พ็ ต อปใช่ไหม ไม่อันนี้เรื่องจริงปกติอ่ะน้องกันหนูลูกไม่เป็นไรลูกขึ้นมา สาย อันเนี้ย หลุดหรอ แรงมากแรงกว่าออฟกันว่า ไม่หลุ ลู ด กอีก จริง คือไม่ได้เสียบสายไว้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเข้าใจ เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงเหรอ ขอบคุณค่ะ ฉันทำงานวันแรกวันเนี้ย อ๋อนี่ไงนางเพิ่งมาเป็นแบบโทรศัพท์รุ่นใหม่ 2026 แต่ว่าอายุนางนานแล้วนะ ก็ว่าเล็ เดี๋ยวก็รู้ อ่ะกดเบอร์ให้พี่แดนหน่อยครับ โอเคเราต้องกดโทรไหม ไม่ต้องครับ อ๋อขอโทษ ได้เลยครับ ฮัลโหล เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะเนี่ย ชื่อเอิญค่ะ เอิญโทรมาจากไหนครับ โทรมาจากปทุมค่ะ ปทุมไม่ไกล แล้วรู้ไหมว่าคุยกับใครอยู่คะ คือตอนแรกโทรมาแล้วแบบได้ยินเสียงคือตกใจ ตกใจเลยเหรอ ใจที่เขาเสียงดังหรือตกใจที่เขาเป็นออฟกัน ตกค่ะ ก็ตอนแรกตกใจเสียงก่อนแล้วตอนนี้คือ ตื่นเต้นมากใจเต้นมากตอนนี้ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย 23 ค่ะ 23รู้จักออฟการมานานยังครับ รู้โอ้ ก็ป .6 เนาะ มีสิทธิ์ เกือบบุกเบิกอยู่นะ ถ้า10 ปีอายุ13อ่ะก็ช่วงป .6 ม .1 อ่ะ ก็เริ่มมาพร้อมๆกันเลย 9 ปีปะถึงปะ ถึงค่ะถึง โอ้ย อะไร ไปทำลายชีวิตอะไรลูกบ้างไหมเนี่ย อะไรทำให้หนูยังอยู่กับเขานานขนาดนี้ลูก ก็มันฟินนะคะ มันฟินเลยเหรอคะหนู มันฟิน ชอบว่ะ แล้วได้ฟังฟิกชั่นชั่วโมงแรกไหมคะ ฟังค่ะฟังอุ้ยหนูคันหัวแบบ ใช่ไหม ไม่ไหวแล้วอะ คันหัวเหรอ คันหัว ทำไมคันหัวคะ พี่ดาวเขาคันเขินจนคันหัว พี่ดาวอ่านไปแล้วพี่ดาวก็คือไม่เคยอ่านอะไรอย่างเงี้ยเราต้องออกเสียงนึกออกปะมันอ่านแล้วมันก็มันแบบ คันหัวอะไรอย่างงี้ ผมต้องกลับไปอ่านแล้วเอาจริงๆ กลับไปอ่านแบบไปอ่านมีหลายเรื่องมาก ด้วยนะว่าคันหัวหรือเปล่า ได้ครับ น้องดูเบอร์นาวซินโดมหรือยังคะ ดูแล้วค่ะ หนูชอบซีนไหนที่มันออนไปแล้วบ้างอะ อะไรนะ หนูชอบซีนที่เป็นห้องพี่ก่อค่ะ ที่แบบว่าเป็นดอกไม้หนูช อ๋ อ อบ มาก ซีนที่เขาเอาดอกไม้มาไว้ที่ห้องเต็มๆเยอะๆใช่ไหมครับ ใช่ค่ะใช่ ถ้ามีคนทำให้เราแบบนี้เราจะรู้สึกดีไหม แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วอ๋อ แล้วมีหรือยัง ยัง คือที่อย่างเงี้ยตอบเบาเลย อย่างเงี้ยไม่มั่นใจ จริง เล เหรอย มีหรือยังไม่มี ไม่มีจริงๆค่ะ ไม่เป็นไรรักพี่ออฟพี่กันไปก่อน ครับน้องเอิญมี1คำถามเตรียมมาใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ หนูถามเลยลูก
คือหนูอยากจะถามว่าถ้าแบบออกกันสามารถแสดงฟิกของเบบีที่แต่งให้ได้อะค่ะอยากจะแสดงเป็นแบบแนวไหนล่ะคะ หมายถึงฟิกที่เขาทำมาอยู่แล้วครับหรือว่า ที่แบบเหมือนแฟนๆเขาเขียนมาอะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ได้เลยใช่ป่ะ ฟรีสไตล์ เอาแนวไหนขอเป็นซีรีส์ผีครับเพราะแค่รู้สึกว่ายังไม่มีแบบ BL ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์เรอร์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเกี่ยวกับผีอะไรแต่ก็มีแล้วนี่ แต่คิว6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้านะ อันนี้ก็มีค่ะ เอาเหรอ อันนี้ก็มีค่ะนี่ก็ขนาดยังไม่ผีเลยนะคะถ่ายเสร็จจะเป็นผีค่ะโหดมากออฟอยากเป็นแนวผีของการเอาแนวไหนดีสืบสวนสอบสวนคอมเมดี้โรแมนติกแฟนตาซีไซไฟเมื่อกี้ที่เขียนมามีหมาป่าด้วยนะแวมไพร์เหมาะนะแวมไพร์ก็น่าสนใจข่าวจั๊วทั้งคู่เลยอ่ะใช่แวมไพร์น่าสนใจอยากเห็นเหมือนกันแล้วน้องน่ะอยากเห็นแนวไหนคะจริงๆอยากเห็นแนวแบบว่ามาเฟียค่ะมาเฟียเลยเหรอลูกกันเป็นมาเฟียใช่กันเป็นมาเฟียจริงปกป้องออฟจริงก็ดีไปแอคชั่นการไปแอคชั่นเลยโอเคน้องมีอะไรอยากบอกออฟกันทิ้งท้ายไหมคะก็อยากจะบอกว่าแบบรักเอากันมากนะคะแล้วก็ติดตามซีรีส์ทุกเรื่องแบบทุกเรื่องเลยจริงๆไม่ว่าจะแบบว่าเป็นซีรีส์คู่หรือว่าจะเป็นแบบซีรีส์เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือซัพพอร์ตทุกอย่างเลยจริงๆเพราะว่าทุกสิ่งที่แบบออฟกันทำมันออกมาดีมากๆและมันดีขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆค่ะก็ซัพพอร์ตตลอดไปนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับเอิญสวัสดีครับเอิญเหมือนแอบแม่คุยโทรศัพท์เราจับผิดหรือเปล่าจับเสียงนิ่มๆน่ารักอยู่กับเรามั้งแต่เขาอยู่ม.1 ม.2 เลยนะสั่งเขาเนอะเขาจะแบบเขาชอบคนดีๆป่านนี้ชีวิตเขาแบบบ้านเขาเรียนจบมหาลัยก็พอพวกเธอหรือเปล่าแบบเป็นกำลังใจขอบคุณครับ สวัสดีครับฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณเบนซ์ครับค่ะสวัสดีค่ะเบนซ์อายุเท่าไหร่ละครับอายุ24ค่ะเว้ย23นี่24พี่เบนซ์อยู่แถวไหนครับพี่เบนซ์อยู่ปทุมค่ะทำไมอยู่แถวปทุมเหมือนกันเหรอครับเขาอยู่ข้างบ้านกันปะเนี่ยนี่อยู่ด้วยกันปะเนี่ยอยู่กับเป้าไม่ได้อยู่ค่ะโอเคแล้วคุณเป็นเบบีมากี่ปีแล้วคะประมาณเกือบ10 ปีได้อยู่ค่ะอยู่ตั้งแต่แรกเลยหนูยังจำได้ไหมลูกว่าตอนนั้นแบบหนูดูผ่านทีวีหรือว่าดูผ่านอะไรดูผ่านทีวีค่ะแล้วก็ไลน์ทีวีมันยุคนั้นน่ะไลน์ทีวีแล้วตอนนั้นหนูยังจำโมเมนต์ได้ไหมว่าหนูอายุเท่าไหร่หนูแอบแม่ดูหรือว่าอะไรใช่ค่ะแอบแม่ดูตอนนั้นหนูยังอยู่ม.3 ม.2 ม.3 ม.2 ม.3 เหรอลูกแล้วตอนนี้คือหนูเรียนจบอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกค่ะจริงๆจะเรียนจบแล้วค่ะแต่ว่าดรอปไปประมาณ2 ปีแล้วงานแรกที่มาเจอออฟกันคืองานอะไรครับเป็นงานแพชชั่นแหลมทองตอนนั้นเจอพี่ออฟค่ะแพชชั่นแหลมทองแหลมทองระยองอ่ะห้างอ่ะหนูจ้านี่ยังจำไม่ได้เลยมั้งยังลืมไปแล้วเลยจ้าหนูก็เกือบเยอะเนาะจริงเหรอโหเอาจริงอย่างนี้อยากรู้ว่าออฟกันเขามีอิทธิพลอะไรกับชีวิตคุณบ้างคะก็เป็นแบบตั้งแต่คือเป็นสาววายมาค่ะรู้สึกว่าแบบเป็นคู่นี้เป็นเคมีที่เรารู้สึกเราตามหามาตลอดอะเราไม่เคยเจอคู่ที่เคมีแบบดีขนาดนี้มาก่อนก็เลยแบบเป็นมาเรื่อยๆค่ะแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็นกันกับปะปีก็คือเคยดูคู่อื่นมาบ้างเหมือนกันใช่ค่ะเคยดูคู่อื่นมาบ้างแต่ว่าคู่นี้คือโดนเส้นที่สุดโดนเส้นขอบคุณครับคู่นี้ก็ยังอยู่มาแบบคือโดนจับเส้นไม่ไปไหนเลยเนาะใช่โดนจับเส้นโอ้10 ปีแล้วเหรอตั้งแต่อายุ14 ม.2 ม.3 มาคุณเบนซ์1 คำถามที่เตรียมมาถามได้เลยค่ะค่ะคืออยากทราบว่า
ในถ้าสมมติว่าพี่ออฟเป็นก่อแล้วก็น้องการเป็นจีระเนี่ยคือในซีรีส์มีการกระทำอะไรที่เรารู้สึกว่าพอมาเป็นในชีวิตจริงเราจะไม่ทำแบบที่เป็นในซีรีส์บ้างค่ะคำถาม ชีวิตจริงใช่ไหมฉันน่าจะเป็นคนที่ไม่พูดจาแบบแทงหัวใจคนขนาดนั้นนะมันดูแบบ เธอเป็นคนรักษาน้ำใจ ใช่ครับผมเป็นคนแบบขี้เกรงใจคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปอยู่ในซีรีส์แล้วบางประโยคที่จะต้องพูดให้เขารู้สึกเจ็บให้เขารู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบปั่นป่วยข้างในอะไรอย่างเงี้ยยากเหมือนกันแล้วก็ช่วงแรกๆที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะพูดแล้วทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้ก็ต้องแบบค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับอันนี้เป็นสิ่งที่จะไม่ทำ พี่กันครับ พี่กันจะไม่ทำคือถ้าสมมติกันถ้าเป็นจิระกันเข้าใจเขาว่าที่เขาทำเพราะเขาแบบหมายถึงว่าเขามีหลายอย่างที่มันลุมเราในชีวิตเขาเบิร์นเอาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นกันก็จะไม่ค่อยยอมถ้าเป็นแบบไม่ค่อยยอมแต่จิระมันจะยอมเขาจะยอมหมายถึงยอม ยอมออฟทุกอย่างเวลาเขาสั่งอะไรเขาจะต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สมมติว่าก่อนนอนไม่หลับก่อนจะโทรหาจิระว่าเฮ้ยผมนอนไม่หลับคุณมาแบบอยู่ดีก็ให้มาอยู่ดีก็เรียกมาอยู่ดีกันก็จะไม่ไปอะไรเงี้ยถ้าเป็นกันนะกันจะไม่ไปเงี้ยแต่จิระมันจะไปทุกรอบเพราะเขารู้ว่าอันนี้คืองานเขาได้เงินจากตรงนี้อะไรเงี้ยเขาทิ้งไม่ได้อะไรเงี้ยคำถามดีมากๆเลยครับ ไม่เคยคิดเลยเนาะว่าแบบคำถามมันเลิศจริงคุณเบนมีอะไรอยากพูดกับออฟการทิ้งท้ายไหมคะค่ะก็อยากบอกว่าติดตามมาตลอดนะคะแล้วก็จะติดตามไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะขอให้เป็นสิ่งที่ได้ไปต่อในปีนี้แล้วก็ปีต่อไปทั้งคู่ด้วยค่ะเย้ขอบคุณค่ะเบนเจอกันบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายค่ะการเลิศมากน้องเขาจะพูดอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ตัดไปแล้วไปต่อสายสุดท้ายครับคนไม่ใช่พักทุกวันนี้ฉันยังพูดประโยคนี้เลยนะได้ไปแล้วภาพชอบมากมันแบบตำนานเหมือนกันนะตำนาน ไม่น่าเชื่อเธอเคยรู้สึกไม่ได้ยินบ้างไหมฮัลโหลครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ทำอะไรอยู่เปิดเพลงอะไรเปิดเพลงทำไมกำลังดูไลฟ์อยู่ค่ะสวัสดีครับพี่น้ำตาลค่ะสวัสดีค่ะพี่น้ำตาลอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย37ค่ะเต็มที่เราจริงๆน้ำตาลเพื่อนไม่ค่อยมีคนอายุเท่านี้โทรมาเลยเวลคัมแล้วเพื่อนพี่น้ำตาลก่อน20กว่าเองพี่น้ำตาลมา1คำถามที่พี่น้ำตาลเตรียมมาถามได้เลยนะคะค่ะจะถามว่าคืออยู่ด้วยกันมา10 ปีแล้วอะค่ะมีอะไรที่อยากจะบอกกับเบบีบ้างอะค่ะโอ้โหคือก็ต้องขอบคุณแหละเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมา10เราก็ต้องมีเบบีประมาณแบบ9 ถึง 8แล้วอะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับที่เวลาแบบไปงานหรือว่าไปไหนมาไหนเราจะมีแรงซัพพอร์ตมาตลอดคอยให้กำลังใจตลอดวันไหนที่เหนื่อยอะไรเงี้ยถ่ายซีรีส์แต่เหนื่อยก็เราก็เปิดX ดูแล้วว่าเขาคุยอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เข้าไปดูเขาก็แบบคอยบอกฝันดีเราคอยให้กำลังใจเราอยู่ตลอดอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบดีมากๆก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับเพราะเรารู้แล้วว่าเวลาเราทำงานเราทำงานให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นกำลังใจที่ดีมากๆก็เป็นผมว่ามันทำให้เราดูสมบูรณ์ขึ้นด้วยครับตัวพวกเรางานที่เราออกมาเวลาไปงานหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่มีแบบพวกน้องๆอะไรเงี้ยงานทุกอย่างที่ทำออกมามันจะดูแบบมันขาดอะไรไปวะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่อให้ใครดูเพื่อให้ใครเสพเนาะอันนี้มันมีฟีดแบ็กกลับมาหาเราด้วยใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับก็เอาจริงๆก็ที่จริงเวลาจะพูดถึงเบบีกันก็จะขอบคุณเขาทุกครั้งเพราะว่าพอพวกเขาทำให้กันกับปีมีเจอมาถึงทุกวันนี้เพราะเขาก็เป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนแล้วก็เป็นกระบอกเสียงเป็นคนที่ทำให้คนกลุ่มอื่นๆได้รู้จักความเป็นออฟกันได้รู้จักออฟกันมากขึ้นบางคนแบบอะไรอย่างเงี้ยกันเคยไปเข้าไปดูใน X เขาก็จะแบบบางคนเขาไม่เคยดูซีรีส์เราเขามาดูซีรีส์เราว่าอุ้ยเนี่ยน้องคนนี้อะไรแล้วเบบีก็จะเข้าไปตอบเลยคนนี้ IG อันนี้นี่มันทำให้ไปขายแล้วเราแบบเราชอบมากตรงนี้แบบช่วยเราแล้วทำให้เราแบบซัพพอร์ตเราตลอดเลยก็ดีใจมากๆที่มีพวกเขามาแบบตลอด10 ปีอะไรครับถามกลับบ้างน้ำตาลรู้จักออฟกันมานานขนาดไหนแล้วครับปีนี้น่าจะเข้าปีที่6อะค่ะน้องออฟ6
ปี ใช่ รู้จัก 6 ปี มาตั้งแต่ตอนอายุ 31ตอนนั้นเนี่ย 6 ปีที่แล้วมันก็มีหลายคู่เกิดขึ้นมากๆครับ ใช่ ทำไม มันเป็นช่วง ทำไม โควิดดีอ่ะมันเป็นช่วงโควิดพอดีอะค่ะ อ๋อ ใช่ แล้วก็ได้มีโอกาสเปิดดูอย่างเงี้ยเหรอครับ ใช่ใช่ค่ะ ก็เหมือนแบบเลื่อนฟีดแบบตามแอปฟ้าเนาะก็เจอแบบออฟกันแล้วก็เหมือนกับหรือแบบเข้าไปรื้อดูว่าออฟกันมีผลงานอะไรบ้าง ก็ไล่ย้อนดูมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มแบบไปตามอีเวนต์ไปเจอทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆ แล้วมาเจอน้องบ่อยไหมคะคุณน้ำตาล จริงๆเราน้ำตาลเจอบ่อยนะคะ เพราะว่าถ้าแบบเราทำงานเนาะแต่ถ้าเวลาว่างเราก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ล่าสุดที่ไปเจอน่าจะเป็นงานรวมพลหนังสือใช่ค่ะ ล่าสุดแล้วก็งานแล้วก็ล่าสุดคืองานรวมพลที่ได้ตึกก็ไปค่ะได้ตึกคือล่าสุดใช่ อุ้ยขอบคุณมากๆเลย6 ปีสำหรับคนคนหนึ่งมันนานเลยที่แบบว่าจะชอบใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีเวลาให้เวลาเขาทำนู่นทำนี่คอยซัพพอร์ตตลอดก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเหนื่อยไหม เหมือนกัน เหนื่อย เอา ไหม จริงๆค่ะมันทำงานเหนื่อยนะแต่ว่าออฟแต่ว่าเราเหมือนเรารู้สึกว่าเรารู้สึกเบิร์นเอาท์ในการทำงานถูกปะคือทำงานมันมีความเครียดอะเนาะแต่ว่าเราหันมาเจอออฟกันแบบในสื่อโซเชียลหรือว่าเจอในผลงานอะ เครียดกว่าเดิมอีก อ๋อไม่ใช่ ดูสิดูเสียงเขาล่าเริงจะตาย มันช่วยแบบเขาเรียกอะไรอะสร้างความสุขให้เราได้มันแบบสร้างรอยยิ้มเล็กๆให้เราได้มันทำให้เรารู้สึกว่าการติ่งอะมันคนนอกอาจจะมองว่าเฮ้ยมาติ่งทำไมวะมาตามดาราทำไมวะแต่แบบในความรู้สึกของพี่อะค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของเราที่ทำให้เรามีความสุขในบางเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเครียดหรือเรามีปัญหาอะไรเงี้ยนอกจากความสุขเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากออฟกันเยอะที่เราสามารถเอามาพัฒนาตนเองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ ให้คุณน้ำตาลอวยพรน้องปีใหม่หน่อยได้ไหม รู้สึกเหมือนผู้อาวุโส แล้วก็ปี 2026 เนาะก็ขอให้เอากันมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีงานให้เบบีดูต่อไปเรื่อยๆในทุกๆปี แล้วก็ในฐานะที่เป็นเบบีก็อยากจะอยู่ซัพพอร์ตน้องๆตลอดไป แล้วก็ขอให้แบบว่ามีงานที่ดีๆแบบนี้ให้คนแบบอื่นๆได้ดูอีกเรื่อยๆค่ะแล้วก็ขออนุญาตฝากเบิร์นเอาท์ซินโดรมให้แฟนคลับของ TFM Fandom Live ติดตามด้วยนะคะ พูดเลย ทุกวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ TNN 25 แล้วก็ย้อนหลังที่ iQIYI 3 ทุ่มครึ่งค่ะ โอ้นี่แหละคนคุณภาพ นี่แหละผู้หญิงวัย30 ปลายแบบว่ากำลังแบบอร่อย โตแบบมีคุณภาพมากคุณพี่ ครับคุณน้ำตาลขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากซีรีส์แล้วก็เพลงประกอบซีรีส์ด้วย โอเค เราหมดเวลาแล้วเหรอครับ ใช่แล้ว โอ้ยแต่งหน้านานเหมือนกันเนอะเมื่อกี้เกม ไม่เป็นไร พี่ดาวชมไม่หยุดไง เวิร์กแล้ว โอเคโอเคครับ สุดท้ายขอฝากเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ชื่อว่า My Forever นะครับ ก็ใครที่ดูซีรีส์แล้วก็อยากฟังเพลงก็ไปติดตามได้ไปฟังต่อได้นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ของเรานะครับ ก็ตอนนี้ยังออนอยู่ EP หน้าก็จะเป็น EP ที่ 7 นะครับ ก็ดูได้นะครับ ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง GMM25 นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังที่ iQIYI 3 ทุ่มครึ่ง ใช่ครับ พูดถึงกันและกันหน่อยไหนๆเราก็เดินทางกันมาเป็นเวลา10 ปีแล้วอะ โหก็นานมากๆครับ พูดเลยดีวะกัน เอาจริงๆการทำงานแบบว่าตลอด10 ปีกับปะปีก็รู้สึกว่าเราเรียนรู้กันมาเรื่อยๆแล้วก็อันไหนที่เราไม่ชอบหรือว่าเขาไม่ชอบเนี่ยเราก็ปรับแล้วก็เข้าใจกันทุกครั้งอะไรเงี้ยจนมาถึงทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีปัญหาเลยในการทำงานทุกครั้งที่ไปทำงานกับปะปีก็จะสบายใจแล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ปะปีมาเป็นคนที่แบบเป็นพาร์ทเนอร์ในการทำงานตลอดระยะเวลา10 ปีครับเอางี้ตอนออฟทำงานแรกๆครับคือออฟไม่ได้โตมาจากสายแบบสกิลการแสดงเลยเราโตมาจากพิธีกรสุดๆเลยแล้วก็เหมือนแบบพอมาเริ่มคู่กับกันไงครับแล้วก็เล่นเรื่องแรกเนี้ยแย่ดูเปิดทุกคนเปิดดูได้ป๊อปปี้ฮันนี่คือตอนนั้นคือแบบเขาจะช็อกแหละแล้วเขาก็แบบเราก็เล่นไม่ค่อยได้ครับทำได้ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยแล้วพอเราเห็นกันที่แบบว่าเขาเป็นคนที่เล่นดีมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับแล้วมีรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายเนาะเราก็อยากพัฒนาตัวเองเพื่อให้เขาแบบดูไม่ให้เขาดูแย่ไม่ให้เขาดูแบบ
เอ้ยมึงมาอย่างงี้มึงกระจอกนะอะไรแล้วเขาคอยให้กำลังใจเราครับคอยแบบช่วยเหลือเราตลอดอะไรเงี้ยก็โชคดีที่มีการแบบทำงานด้วยกันมา10 ปีเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นอ่ะผมว่าผมมีทะเลาะในบางเรื่องนะแต่นี่คือแบบอันไหนยอมได้ยอมอันไหนคุยกันว่าอันนี้โอเคสรุปว่ามันเป็นแบบนี้นะไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันผมว่าทุกคู่อ่ะคุยกันอย่าอีโก้เยอะคุยกันเถอะเหมือนแบบ ว่าจะขาดน้ำตาลไปบ้างใช่ก็คุยก็ต้องคุยมึงโมโหมึงก็ต้องคุยกันเวลาแบบคือผมว่าการปล่อยให้ข้ามวันนะครับมันไม่จำเป็นอ่ะคุยเคลียร์ไปเลยอ่ะมันดีกว่าครับมันจบง่ายกว่า แล้วก็พรุ่งนี้เราจะได้ไปคิดอย่างอื่นแล้วเพราะว่าถ้าเราคิดจะทะเลาะอ่ะมันก็อยู่อย่างเงี้ยทุกวันที่เราเจอหน้าเขาทุกวันไม่มีประโยชน์ครับเอาเวลาไปคิดเรื่องของสิ่งที่มันดีๆที่จะเข้ามาดีกว่านี่ก็คือการเดินทางที่แบบพี่แนนเชื่อว่ามันจะต้องมีปีที่11 12ต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณออฟกันมากๆเลยนะคะ ที่มาเปิดประเดิมให้พวกเราในปี2020ขอบคุณค่ะปีนี้เราอยู่ห้องนี้ตลอดไปเลยใช่ไหมใช่ดิใช่หมายถึงแต่ว่าไม่ได้แปลว่า2คนนี้จะอยู่ด้วยใช่ป่ะจะอยู่ด้วยปะเรียกมาสิเรียกมาสิเรียกมาสิเดี๋ยวมาอัปเดตผลงานกันเรื่อยๆแล้วนะคะ เจอกันพฤหัสหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ EFM Fandom Live EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Playlist of the Week Number